เจริญพรลูกๆผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความสงบเย็นในอ้อมกอดของพระธรรมกับแม่ปัญญาในรายการแสงธรรมคุณแม่ปัญญาลูกเอ๋ยเคยไหมที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเดินผ่านห้องนอนของลูกๆที่เคยรกรุงรังไปด้วยของเล่นหรือตำราเรียนแต่ตอนนี้กลับสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยจนน่าใจหายเคยไหมที่ทำกับข้าวหม้อใหญ่ด้วยความเคยชินแต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าไม่มีใครกลับมากินด้วยแล้วความเงียบที่เคยโหยหาในวันที่บ้านวุ่นวายวันนี้มันกลับกลายเป็นเสียงที่ดังก้องจนแสบแก้วหูมันคือเสียงของความเหงาที่ตะโกนบอกว่าหน้าที่ของเราจบลงแล้วหรือชีวิตที่เหลืออยู่มีความหมายอะไรไหมหากไม่มีใครให้เราต้องดูแลวันนี้แม่พาพวกเรามาเปิดประตูหัวใจเพื่อสำรวจความรู้สึกที่ซ่อนลึกในวัยที่ลูกหลานแยกเรือนจากไปกับเรื่องราวที่จะเป็นคู่มือประคองใจไม่ให้ว่างเปล่าในซีรีส์ธรรมะบรรยายเรื่องรังที่ว่างเปล่ากับหัวใจที่ปล่อยวางเรื่องราวของแม่พิมพาหญิงวัยเกษียณผู้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อลูกแต่เมื่อวันที่ลูกบินจากไปเธอจะรับมือกับพายุแห่งความเหงาและความรู้สึกไร้ค่าที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างไรวันนี้เราจะมาไขปริศนาแห่งความรักและความผูกพันนี้ไปด้วยกันเรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในเย็นวันศุกร์ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านจัดสรรชานเมืองเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมม่วงแสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้าบรรยากาศดูเหงาจับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบ้านหลังใหญ่2 ชั้นที่มีรั้วรอบขอบชิดบ้านของพิมพาข้าราชการครูเกษียณอายุวัย62 ปีพิมพายืนอยู่ที่หน้าเตาแก๊สในครัวกลิ่นแกงมัสมั่นไก่หอมฉุยฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านมือที่เริ่มมีกระมังเหี่ยวย่นตามวัยกำลังคนน้ำแกงในหม้ออย่างบรรจงเธอยิ้มบางๆเมื่อนึกถึงรสชาติที่ลูกชายคนเล็กชอบตั้มลูกชายคนสุดท้องที่เพิ่งแต่งงานแยกบ้านออกไปเมื่อเดือนก่อนวันนี้เขาบอกว่าจะแวะมาเยี่ยมพิมพาจึงตื่นแต่เช้าไปตลาดเลือกซื้อน่องไก่ที่สดที่สุดมันฝรั่งหัวสวยๆและเครื่องแกงเจ้าประจำเพื่อเตรียมรอต้อนรับลูกชายเธอมองดูนาฬิกาแขวนผนังเข็มสั้นชี้ที่เลข6เข็มยาวชี้ที่เลข12 6 โมงเย็นแล้วอีกเดียวตั้มก็คงมาถึงพิมพาจัดแจงตักแกงใส่ถ้วยลายครามใบสวยวางเรียงบนโต๊ะอาหารที่มีข้าวสวยร้อนๆหุงสุกใหม่ๆส่งควันฉุยเธอจัดจานช้อนส้อมและแก้วน้ำไว้อย่างเป็นระเบียบสำหรับ3 ที่นั่งคือตัวเธอเองสามีและลูกชายส่วนสามีของเธอนั้นเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีก่อนแต่เธอก็ยังคงจัดเก้าอี้ไว้เสมอด้วยความเคยชินและความระลึกถึงเสียงโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ครัวดังขึ้นทำลายความเงียบของบ้านพิมพารีบเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนแล้วกดรับสายด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นฮัลโหลตั้มแล้วเหรอลูกถึงปากซอยหรือยังแม่ตักข้าวรอแล้วนะปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาด้วยความรู้สึกผิดแม่ครับคือวันนี้ผมคงเข้าไปไม่ได้แล้วนะพอดีแพลวเขาปวดหัวกระทันหันผมต้องพาเขาไปหาหมอแล้วเดี๋ยวคงกลับไปพักผ่อนเลยขอโทษทีนะครับแม่ไว้วันหลังนะรอยยิ้มบนใบหน้าของพิมพาค่อยๆจางหายไปมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทวเล็กน้อย
ความผิดหวังแล่นลิ้วเข้ามาจับขั้วหัวใจแต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่เธอรีบปรับน้ำเสียงให้ดูเป็นปกติที่สุดเพื่อไม่ให้ลูกต้องกังวลอ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรน้องแพลวเป็นอะไรมากไหมดูแลน้องดีๆนะลูกเลือกกับข้าวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่กินเองได้ไม่ต้องห่วงนะเมื่อวางสายบรรยากาศในห้องครัวดูเหมือนจะมืดลงถนัดตาทั้งที่ไฟนีออนยังสว่างจ้าพิมพามองดูแกงมัสมั่นในถ้วยที่ไอร้อนเริ่มจางหายมองดูเก้าอี้ว่างเปล่า2 ตัวตรงหน้าความรู้สึกจุกแน่นขึ้นมาที่คอหอยมันไม่ใช่แค่ความเสียดายของกินแต่มันคือความรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายที่ยึดโยงเธอไว้กับโลกแห่งความจำเป็นได้ขาดผึงลงพิมพานั่งลงที่เก้าอี้ประจำตำแหน่งของเธอตักข้าวคำแรกเข้าปากแต่กลับกลืนไม่ลงรสชาติที่เคยอร่อยวันนี้กลับจืดชืดและขมปราเธอวางช้อนลงแล้วมองดูรอบๆบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงลูกลากวิ่งไล่กันเสียงสามีเปิดทีวีดูข่าวเสียงบ่นของเธอที่คอยจ้ำจี้จ้ำชัยให้ลูกทำการบ้านวันนี้เหลือเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ครางหึ่งและเสียงจิ้งจกทักทายจากมุมเพดานความเหงาไม่ได้มาในรูปแบบของความเงียบเพียงอย่างเดียวแต่มันมาพร้อมกับคำถามที่ทิ่มแทงหัวใจพิมพาว่าถ้าฉันไม่ได้เป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกแล้วฉันคือใครตลอด40 ปีที่ผ่านมาชีวิตของพิมพาหมุนรอบดวงตะวันดวงน้อยๆที่เรียกว่าลูกเช้าตื่นมาทำกับข้าวขับรถไปโรงเรียนเย็นกลับมาสอนการบ้านเสาร์อาทิตย์พาไปเรียนพิเศษชีวิตของเธอคือการเป็นผู้ให้และผู้ดูแลจนลืมไปว่าตัวตนจริงๆของพิมพาก่อนที่จะเป็นแม่คือใครเมื่อลูกๆเติบโตปีกกล้าขาแข็งบินออกจากรังไปสร้างครอบครัวของตัวเองความภูมิใจในวันที่ลูกประสบความสำเร็จกลับแฝงมาด้วยเงามืดของความรู้สึกหมดความสำคัญในคืนนั้นเองพิมพานั่งอยู่ที่โซฟาในห้องรับแขกเปิดทีวีทิ้งไว้เป็นเพื่อนแต่สายตาเหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่างความมืดมิดภายนอกดูจะกลืนกินใจเธอเข้าไปทุกทีเธอเริ่มคิดฟุ้งซ่านคิดน้อยใจลูกๆว่าทำไมไม่มีใครโทรมาหาคิดถึงสามีที่จากไปคิดถึงสังขารที่ร่วงโรยความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นกลัวจะต้องเจ็บป่วยคนเดียวกลัวจะตายไปโดยไม่มีใครรู้กลัวความเงียบที่กำลังกัดกินวิญญาณน้ำตาเม็ดโตไหลรินลงมาอาบแก้มพิมพายกมือปาดน้ำตาป้อยๆพลางรำพึงกับรูปถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนังว่าทำไมการเป็นแม่คนมันถึงต้องเจ็บปวดตอนจบแบบนี้ล่ะพ่อเราเลี้ยงเขาเพื่อให้เขาจากไปอย่างนั้นหรือในความสงบสงัดของค่ำคืนนั้นเองเสียงระฆังจากวัดท้ายหมู่บ้านดังแว่วมาตามสายลมเสียงกังสดานก้อมกังวานงางงางมันเป็นเสียงที่พิมพาได้ยินมาตลอดหลายปีที่อาศัยอยู่ที่นี่แต่ไม่เคยใส่ใจจะฟังแต่วันนี้ในวันที่หัวใจเปราะบางเสียงระฆังนั้นกลับดังก้องเข้าไปถึงก้นบึ้งของความรู้สึกราวกับเป็นเสียงเรียกเตือนสติพิมพาหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาจนสุดแล้วตัดสินใจว่าพรุ่งนี้เช้าเธอจะไม่ยอมจมอยู่กับความเศร้านี้เพียงลำพังเธอจะลองไปค้นหาคำตอบที่มาของเสียงระฆังนั้น
เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาปลุกพิมพาให้ตื่นจากภวังค์เธอตื่นขึ้นมาด้วยอาการตาบวมช้ำจากการร้องไห้เมื่อคืนแต่ในใจลึกๆกลับมีความมุ่งมั่นบางอย่างพิมพาหาบน้ำแต่งตัวสวมเสื้อลูกไม้สีขาวกับผ้าถุงสีสุภาพถือปิ่นโตเถาเก่าที่เคยใช้ใส่ข้าวให้ลูกไปโรงเรียนแต่วันนี้ภายในบรรจุแกงมัสมั่นเมื่อวานที่อุ่นร้อนและข้าวสวยหุงใหม่มุ่งหน้าสู่วัดป่าท้ายหมู่บ้านบรรยากาศภายในวัดร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่เสียงนกร้องเจี๊ยวแจ้วและเสียงใบไม้ไหวเสียดสีกันตามแรงลมพิมพารู้สึกถึงความเย็นสบายที่แตกต่างจากความเย็นเยียบในบ้านของเธอที่นี่มีความเย็นที่สงบไม่ใช่วังเวงผู้คนบางตาเดินขวักไขว่เตรียมถวายภัตตาหารเช้าหลังจากถวายอาหารและกรวดน้ำเสร็จพิมพายังไม่อยากกลับบ้านเธอเดินเลี่ยงออกมาทางศาลาไม้หลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมสระบัวเห็นแม่ชีชราท่านหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใบหน้าของท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาผิวพรรณแม้จะเหี่ยวย่นแต่กลับดูผ่องใสแววตาที่มองมาสงบนิ่งลึกซึ้งราวกับบ่อน้ำที่มองไม่เห็นก้นแม่ชีท่านนี้คือแม่ชีปัญญาที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าท่านเป็นผู้มีปัญญาแตกฉานในธรรมและเข้าใจหัวอกผู้คนพิมพาค่อยๆคลานเข่าเข้าไปกราบท่านแม่ชีปัญญายิ้มรับพลางผายมือให้นั่งลงเจริญพรโยมสีหน้าดูหม่นหมองนะมีเรื่องทุกข์ใจอันใดแบกมาหรือเปล่าวางลงก่อนสิวางลงตรงนี้แหละเสียงของท่านนุ่มนวลแต่สร้างพลังอย่างประหลาดเพียงแค่ประโยคนั้นถนบน้ำตาของพิมพาก็พังทลายลงอีกครั้งเธอสะอื้นไห้เล่าความในใจที่อัดอั้นมานานให้แม่ชีฟังเรื่องความเหงาเรื่องลูกที่ไม่ค่อยมีเวลาให้เรื่องความรู้สึกไร้ค่าที่เกาะกินใจแม่ชีคะอีฉันทำผิดตรงไหนอีฉันรักลูกทุ่มเทให้เขาทุกอย่างแต่ทำไมพอเขาได้ดีเขาก็ทิ้งอีฉันไปอีฉันรู้สึกเหมือนนกที่สร้างรังจนเสร็จแล้วลูกนกก็บินหนีไปทิ้งให้รังมันร้างมันเจ็บปวดเหลือเกินค่ะแม่ชีปัญญานั่งฟังอย่างตั้งใจท่านไม่ได้ขัดจังหวะไม่ได้ปลอบโยมด้วยคำหวานหูแต่ท่านรอจนเสียงสะอื้นของพิมพาเงียบลงแล้วจึงเอ่ยขึ้นช้าๆโยมพิมพาโยมบอกว่าโยมเหมือนนกที่สร้างรังใช่ไหมใช่ค่ะแม่ชีรังที่ตอนนี้มันว่างเปล่าแล้วโยมเคยเห็นนกตัวไหนบ้างที่แบกรังบินตามลูกไปทุกที่แม่ชีถามกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆพิมพาชะงักกับคำถามนั้นเงยหน้ามองแม่ชีอย่างงุนงงธรรมชาติของนกสร้างรังเพื่อให้ลูกได้พักพิงเพื่อให้ลูกได้เติบโตเมื่อปีกเขาแข็งแรงเขาก็ต้องบินไปหาอาหารบินไปสร้างรังของเขาเองนั่นคือความสำเร็จของพ่อแม่นกไม่ใช่หรือโยมอยากให้ลูกปีกหักบินไปไหนไม่ได้ต้องนอนแออัดอยู่ในรังกับโยมไปจนตายคำพูดของแม่ชีเหมือนเข็มเล่มเล็กๆที่จิ้มลงตรงกลางใจที่บวมเป่งด้วยทิฐิพิมพานิ่งอึ้งแต่อีฉันเหงานี่คะอีฉันคิดถึงเขาความเหงาเป็นเรื่องของโยมไม่ใช่ความผิดของลูกแม่ชีกล่าวตรงไปตรงมาแต่ไม่ก้าวร้าวโยมกำลังเอาความสุขของตัวเอง
ไปผูกไว้ที่ขาของลูกพอเขาเดินไปทางไหนโยมก็ถูกลากถูไปตามพื้นเจ็บปวดทุรนทุรายเพราะโยมไม่ยอมแก้เชือกนั้นออกเชือกนั้นชื่อว่าความยึดมั่นถือมั่นว่าลูกเป็นของกูตัวกูต้องเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเขาโยมลองมองดูต้นไม้ใหญ่นั่นสิมันออกผลให้สัตว์มากินให้ร่มเงาแก่นกกาเมื่อนกบินจากไปต้นโพเคยร้องไห้ฟูมฟายไหมเปล่าเลยมันยังคงยืนต้นตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่สรรพสัตว์อื่นต่อไปเพราะมันรู้หน้าที่ของมันคือการเป็นผู้ให้ที่สมบูรณ์ไม่ใช่ผู้ให้ที่หวังสิ่งตอบแทนแม้แต่ความกตัญญูหรือเวลาจากลูกก็เป็นสิ่งที่เขาจะมอบให้เองเมื่อเขาพร้อมไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปทวงถามพิมพาฟังแล้วเริ่มได้สติแต่ความยึดติดที่สั่งสมมาหลายสิบปีไม่อาจคลายลงได้ในพริบตาแล้วอีฉันต้องทำอย่างไรคะจิตใจมันว้าวุ่นเหลือเกินหลับตาก็เห็นแต่ภาพเก่าๆวันที่เขายังเป็นเด็กแม่ชีปัญญายิ้มอย่างเมตตางั้นลองมาทำความรู้จักกับจิตของตัวเองดูไหมโยมแค่มองออกไปข้างนอกมองลูกมองสามีมองบ้านวันนี้ลองมองเข้ามาข้างในมาดูว่าตัวทุกข์หน้าตามันเป็นอย่างไรแม่ชีสอนให้พิมพานั่งสมาธิเบื้องต้นกำหนดลมหายใจเข้าออกให้จิตมาเกาะอยู่ที่ลมหายใจแทนที่จะล่องลอยไปหาลูกพิมพาหลับตาลงพยายามรวบรวมสมาธิแต่จิตเจ้ากรรมก็ยังแส่สายปรุงแต่งภาพความทรงจำต่างๆนานาในขณะที่พิมพากำลังต่อสู้กับความคิดฟุ้งซ่านแม่ชีปัญญาก็เริ่มเล่าเรื่องราวหนึ่งด้วยน้ำเสียงที่กังวานและเยือกเย็นราวกับจะสะกดจิตให้พิมพาดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งปัญญาฟังนะโยมความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่แต่ถ้าขาดปัญญามันจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามทักตัวแม่และตัวลูกในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าขานถึงอุบาสิกาผู้ยิ่งใหญ่ผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาแต่ก็ยังไม่อาจหนีพ้นบ่วงแห่งความรักเสียงของแม่ชีค่อยๆเลือนรางลงพาจินตนาการของพิมพาย้อนไปเวลากลับสู่อดีตการราวกับเธอกำลังก้าวผ่านหมอกแห่งการเวลาไปสู่เมืองสาวัตถีในสมาธิที่เริ่มดิ่งลึกพิมพาไม่ได้เห็นตัวเองนั่งอยู่ที่ศาลาวัดอีกต่อไปแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของกำแพงเมืองโบราณแสงแดดแผดกล้าฝุ่นตลบอบอวนเบื้องหน้าของเธอคือขบวนเสด็จของสตรีสูงศักดิ์ผู้ประดับประดาด้วยเครื่องประดับงดงามมหาลดาประสานอันวิจิตรบรรจงสตรีผู้นั้นคือนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้เป็นเลิศในการถวายทานแต่ภาพที่พิมพาเห็นไม่ใช่ภาพนางวิสาขาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสขณะทำบุญแต่เป็นภาพของหญิงชราผู้มั่งคั่งผมเผ้าและเสื้อผ้าเปียกปอนไปด้วยน้ำตาที่ไหลนองหน้านางวิสาขากำลังเดินร้องไห้ฟูมฟายเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ณบุพารามสาเหตุเพราะหลานสาวสุดที่รักนางสุทัตตาได้ด่วนจากไปอย่างกระทันหันพิมพาได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญของนางวิสาขามันช่างบาดลึกและคุ้นหูเหลือเกินมันเป็นเสียงเดียวกับที่พิมพาร้องไห้เมื่อคืนนี้เสียงของหัวใจที่แตกสลายเพราะการพลัดพรากนางวิสาขากราบทูลพระพุทธองค์ด้วยความโศกเศร้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหลานสาวของหม่อมฉันเป็นที่รักยิ่งเป็นผู้ช่วยขนขวายในการทำบุญนางจากไปแล้วหม่อมฉันจะทำใจได้อย่างไรในนิมิตนั้นพิมพาเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งสงบงามดั่งภูผาทองค
พระองค์ตรัสถามนางวิสาขาด้วยพระสุรเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมว่าดูก่อนวิสาขาเธอปรารถนาจะมีบุตรและหลานมากเท่ากับจำนวนประชากรในเมืองสาวัตถีนี้หรือไม่นางวิสาขาซึ่งกำลังโศกเศร้าตอบทันทีโดยไม่ทันคิดปรารถนาสิเจ้าคะหากหม่อมฉันมีลูกหลานมากเท่าคนในเมืองนี้ตระกูลของหม่อมฉันคงยิ่งใหญ่และอบอุ่นนักพระพุทธองค์จึงตรัสถามต่อวิสาขาแล้วในเมืองสาวัตถีนี้มีคนตายวันละกี่คนมากมายเจ้าค่ะบางวัน10บางวันก็20คนไม่เคยว่างเว้นจากการตายเลยเจ้าค่ะนางวิสาขาตอบถ้าเช่นนั้นวิสาขาถ้าเธอมีลูกหลานมากเท่าคนในเมืองนี้เธอก็จะต้องร้องไห้เพราะลูกหลานตายวันละ10คน20คนเธอคงต้องมีเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาทุกวันเธอปรารถนาเช่นนั้นหรือประโยคนี้ดังก้องในหัวของพิมพาเธอปรารถนาเช่นนั้นหรือราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจนางวิสาขาในนิมิตหยุดร้องไห้ทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความเข้าใจพระพุทธองค์ตรัสสรุปความจริงอันเที่ยงแท้ว่าเตมะโตชายเตโสโกเตมะโตชายเตพยังความโศกย่อมเกิดจากความรักภัยย่อมเกิดจากความรักผู้ที่ละความรักเสียได้ย่อมไม่มีความโศกจะมีภัยแต่ที่ไหนเล่าวิสาขาผู้ใดมีสิ่งที่รัก100สิ่งผู้นั้นก็มีทุกข์100อย่างผู้ใดมีสิ่งที่รัก1สิ่งผู้นั้นก็มีทุกข์1อย่างผู้ใดไม่มีสิ่งที่รักผู้นั้นย่อมไม่มีทุกข์ภาพนิมิตค่อยๆจางหายไปพิมพาสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากสมาธิลมหายใจหอบเล็กน้อยเหงื่อซึมตามไรผมเธอหันไปมองหน้าแม่ชีปัญญาที่ยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่ที่เดิมเป็นอย่างไรบ้างโยมพิมพาเห็นอะไรไหมแม่ชีถามยิ้มพิมพายกมือขึ้นพนมน้ำตาที่เคยไหลเพราะความน้อยใจบัดนี้เปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งในธรรมเห็นเจ้าธรรมแม่ชีอีฉันเห็นแล้วว่าความรักที่อีฉันกอดรัดไว้มันคือไฟที่เผาตัวเองอีฉันรักลูกแค่2 คนอีฉันก็ทุกข์เพราะคน2 คนถ้าอีฉันมีลูก100 คนอีฉันคงขาดใจตายถูกต้องแล้วโยมแม่ชีปัญญากล่าวเสริมความรักแบบโลกคือความผูกพันคือยางเหนียวที่เรียกว่าสิเนหามันทำให้เราอยากเป็นเจ้าของอยากควบคุมแต่ความรักในทางธรรมคือเมตตาคือความปรารถนาดีโดยไม่หวังครอบครองเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงให้โลกโดยไม่ถามว่าโลกจะขอบคุณมันไหมต่อจากนี้เมื่อคิดถึงลูกให้เปลี่ยนความคิดถึงเป็นการแผ่เมตตาแทนที่จะส่งกระแสจิตร้อนๆแห่งความโหยหาไปรบกวนเขาให้ส่งความเย็นความปรารถนาดีไปให้เขามีความสุขในทางของเขาแล้วใจโยมจะเบาขึ้นรังที่ว่างเปล่าจะไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปเพราะมันจะเต็มไปด้วยธรรมะวันนั้นพิมพากราบลาแม่ชีปัญญากลับบ้านด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปบ้านยังคงเงียบเหมือนเดิมแต่เสียงในหัวของพิมพาเปลี่ยนไปไม่ใช่เสียงบ่นด่าโชคชะตาแต่เป็นเสียงบทสวดมนต์แผ่เมตตาที่ดังก้องอยู่ในใจว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์พิมพาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการเดินทางครั้งใหม่ของชีวิตวัยเกษียณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นมันไม่ใช่การเดินทางเพื่อดูแลคนอื่นแต่เป็นการเดินทางเพื่อดูแลใจของตัวเองแต่หนทางนี้ยังอีกยาวไกลบททดสอบของความเหงายังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อพิมพาต้องเผชิญกับวันเกิดของตัวเองที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้าวันที่เธอเคยคาดหวังว่าจะเป็นวันรวมญาติแต่ปีนี้ทุกอย่างอาจไม่เป็นอย่างที่คิดแสงแดดเช้าวันเสาร์ที่12 สิงหาคมสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนปลุกให้พิมพาตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกพิเศษที่คุ้นเคยวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดปีที่63ของเธอ
ตลอดหลาย10 ปีที่ผ่านมา วันนี้คือวันที่บ้านจะคึกคักที่สุดพิมพาจำได้ว่าเธอจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อหุงหาอาหารเตรียมทำบุญใส่บาตรพระ9 รูปที่หน้าบ้านจากนั้นสายๆลูกๆทั้ง3 คนจะพากันมากราบขอพรมอบพวงมาลัยดอกมะลิหอมฟุ้งและปิดท้ายด้วยการเป่าเค้กในตอนเย็นภาพความสุขเหล่านั้นฉายชัดในความทรงจำราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานพิมพาลุกจากเตียงด้วยรอยยิ้มบางๆที่มุมปากหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูด้วยความคาดหวังข้อความเด้งเตือนเต็มหน้าจอส่วนใหญ่เป็นคำอวยพรจากกลุ่มไลน์เพื่อนครูเกษียณและสติกเกอร์ดอกไม้หลากสีเธอเลื่อนนิ้วผ่านข้อความเหล่านั้นไปอย่างรวดเร็วสายตามองหาชื่อของคนสำคัญที่สุด3 คนลูกสาวคนโตลูกชายคนกลางและเจ้าตั้มลูกชายคนเล็กเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นสายจากนิดาลูกสาวคนโตที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดพิมพารีบกดรับสายด้วยน้ำเสียงสดใสแม่ครับสุขสันต์วันเกิดนะแม่ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอายุยืน10,000 ปีเลยนะขอบใจมากลูกนิดาวันนี้แม่ทำขนมจีนน้ำยาปูของโปรดลูกไว้ด้วยนะจะมาถึงกี่โมงล่ะปลายสายเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาอย่างเกรงใจแม่คือหนูขอโทษจริงๆนะแม่พอดีที่บริษัทมีงานด่วนเข้ามาหัวหน้าเรียกประชุมทีมกระทันหันหนูคงกลับไปไม่ได้แล้วแม่โกรธหนูไหมพิมพารู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่คอหอยแต่เธอก็กลืนมันลงไปพร้อมกับคำตอบที่สวนทางกับหัวใจไม่เป็นไรลูกงานก็คืองานแม่เข้าใจไม่ต้องห่วงแม่หรอกเดี๋ยวแม่ไปทำบุญที่วัดก็ได้หลังจากวางสายจากนิดาไม่นานนักลูกชายคนกลางก็โทรมาด้วยเหตุผลคล้ายๆกันคือติดภารกิจครอบครัวฝ่ายภรรยาส่วนเจ้าตั้มลูกชายคนเล็กส่งมาเพียงข้อความสั้นๆว่า HBD ครับแม่รักแม่นะครับเดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปหาความเงียบเข้าปกคลุมบ้านอีกครั้งขนมจีนน้ำยาปูหม้อใหญ่ที่พิมพาตื่นมาเตรียมตั้งแต่ตี 4ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายแต่ตอนนี้มันกลับดูไร้ความหมายพิมพานั่งมองเค้กก้อนเล็กที่เธอแอบซื้อมาเผื่อไว้ในตู้เย็นน้ำตาที่คิดว่าจะไม่ไหลก็เริ่มรินไหลออกมาอีกครั้งความน้อยใจผุดขึ้นมาเต็มอกนี่ฉันสำคัญน้อยกว่างานน้อยกว่าธุระอื่นเชียวหรือวันเกิดแม่มีแค่ปีละครั้งนะความคิดปรุงแต่งเริ่มทำงานอย่างหนักมันขุดคุ้ยเอาความดีที่เคยทำให้ลูกๆขึ้นมาทวงบุญคุณในใจเลี้ยงมาจนโตส่งเสียจนได้ดีวันนี้แค่เวลาสักชั่วโมงยังให้แม่ไม่ได้ยิ่งคิดไฟแห่งโทสะและความน้อยเนื้อต่ำใจก็ยิ่งลุกโชนพิมพานั่งกอดเขาร้องไห้ลำพังในห้องรับแขกที่เงียบเชียบจนกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นรูปปั้นพระพุทธรูปองค์เล็กที่วางอยู่บนหิ้งพระท่านยังคงยิ้มละไมสงบนิ่งไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ใดเสียงคำสอนของแม่ชีปัญญาแว่วเข้ามาในความทรงจำความเหงาเป็นเรื่องของโยมไม่ใช่ความผิดของลูกและผู้ใดไม่มีสิ่งที่รักผู้นั้นย่อมไม่มีทุกข์พิมพาสูบลมหายใจเข้าลึกๆปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นยืนเธอตัดสินใจแล้วว่าวันเกิดปีนี้เธอจะไม่ยอมให้มันจบลงด้วยการนอนร้องไห้น้ำตาท่วมบ้านเธอจะเปลี่ยนวันเกิดให้เป็นวันเกิดใหม่ของจิตวิญญาณพิมพาจัดแจงตักขนมจีนน้ำยาปูใส่ปิ่นโตเถาใหญ่แล้วขับรถมุ่งหน้าไปที่วัดป่าท้ายหมู่บ้านทันทีเมื่อไปถึงวัดบรรยากาศเงียบสงบกว่าวันพระปกติพิมพาเดินตรงไปที่กุฏิแม่ชีปัญญาท่านกำลังกวาดใบไม้อย่างเชื่องช้าแต่มีสติทุกย่างก้าวอ้าวโยมพิมพาวันนี้วันเกิดไม่ใช่หรือทำไมมาวัดคนเดียวล่ะหน้าตายังกับคนแบกโลกมาทั้งใบแม่ชีทักอย่างรู้ทันพิมพาวางปิ่นโตลงแล้วก้มกราบแม่ชีเจ้าขาวันนี้วันเกิดอีฉันลูกๆไม่มีใครว่างมาสักคนอีฉันเลยหอบขนมจีนมาถวายแม่ชีแล้วก็จะมาขอคำชี้แนะเจ้าค่ะทำไมวันเกิดมันถึงได้ทุกข์ขนาดนี้ล่ะเจ้าคะ
แม่ชีปัญญาวางไม้กวาดลงนั่งลงบนม้าหินอ่อนแล้วกวักมือเรียกพิมพาเข้ามาใกล้โยมพิมพาโยมรู้ไหมว่าในทางธรรมพระพุทธองค์ท่านตรัสเรื่องการเกิดว่าอย่างไรพิมพาสายหน้าช้าๆชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์แม่ชีกล่าวเสียงเรียบเราเกิดมาพร้อมกับเสียงร้องไห้ไม่ได้เกิดมาพร้อมเสียงหัวเราะนะวันเกิดคือวันที่เราเริ่มก้าวเท้าเข้ามาสู่กองทุกข์ความแก่ความเจ็บความตายมันเริ่มต้นนับหนึ่งตั้งแต่วันที่เราลืมตาดูโลกแต่คนทางโลกกลับสมมุติกันว่ามันเป็นวันแห่งความสุขต้องฉลองต้องเป่าเค้กต้องได้รับของขวัญพอไม่ได้อย่างที่หวังก็เลยทุกข์ซ้อนทุกข์เข้าไปอีกแล้วอีฉันควรจะทำใจอย่างไรเจ้าคะมันอดน้อยใจไม่ได้จริงๆเปลี่ยนวิธีคิดสิโยมแม่ชีชี้ไปที่หมาวัดที่ผอมโซที่นอนหมอบอยู่ใต้ต้นไม้แทนที่จะรอเป็นผู้รับจากลูกๆวันนี้โยมลองเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้อย่างเต็มตัวดูไหมวันเกิดคือวันที่เราควรทำบุญให้ตัวเองไม่ใช่รอให้คนอื่นมาทำให้ขนมจีนน้ำยาปูหม้อเบอร์เริ่มนั่นน่ะเอาไปเลี้ยงพระเลี้ยงแม่ชีแล้วที่เหลือก็แจกจ่ายชาวบ้านที่เขามาวัดหรือเทให้หมาแมวมันกินการให้ทานด้วยมือตัวเองโดยไม่หวังคำขอบคุณนั่นแหละคือของขวัญวันเกิดที่วิเศษที่สุดพิมพาฟังแล้วได้คิดเธอลุกขึ้นไปจัดการถวายภัตตาหารเพลและนำขนมจีนที่เหลือไปแจกจ่ายให้คนงานก่อสร้างที่กำลังซ่อมแซมกำแพงวัดรอยยิ้มและคำขอบคุณจากคนเหล่านั้นทำให้หัวใจที่เคยแห้งแล้งชุ่มชื้นขึ้นมาอย่างประหลาดความคาดหวังที่หนักอึ้งค่อยๆหลุดร่อนออกไปเหลือเพียงความเบาสบายช่วงบ่ายพิมพากลับมานั่งสนทนากับแม่ชีปัญญาอีกครั้งเป็นไงโยมใจเบาขึ้นไหมเบาขึ้นมากเจ้าค่ะแม่ชีพอไม่หวังมันก็ไม่ผิดหวังจริงๆดีแล้วโยมจำไว้นะความเหงากับความวิเวกมันต่างกันแค่เส้นบางๆแม่ชีสอนต่อความเหงาคือการโหยหาคนอื่นมาเติมเต็มเรียกร้องความสนใจจิตมันจะร้อนรนแต่ความวิเวกคือความสงบที่เกิดจากการอยู่กับตัวเองได้อย่างมีสติไม่ต้องพึ่งพาใครจิตมันจะเย็นวันนี้ลูกไม่มาก็ถือเป็นโอกาสดีที่โยมจะได้ฝึกอยู่กับความวิเวกฉลองวันเกิดกับเพื่อนแท้ที่ชื่อว่าลมหายใจลองนั่งหลับตาแล้วมอบความรักให้ตัวเองดูสิแผ่เมตตาให้ตัวเองมากๆว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์พิมพาทำตามคำแนะนำเธอนั่งสมาธิใต้ต้นโพลมพัดเย็นสบายเสียงใบไม้เสียดสีกันดังราวกับเสียงดนตรีธรรมชาติในความเงียบนั้นเธอไม่ได้ยินเสียงเรียกแม่จ๋าจากลูกๆแต่เธอกลับได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอบอกให้รู้ว่าชีวิตนี้ยังดำรงอยู่และมีค่าในตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาตีราคาวันเกิดปีนี้แม้จะไม่มีเค้กไม่มีเทียนแต่พิมพาได้จุดประทีปแห่งปัญญาขึ้นกลางใจแสงสว่างนั้นอบอุ่นและสว่างไสวกว่าเทียนเล่มใดๆที่เธอเคยเป่ามาตลอด63 ปีอาทิตย์ต่อมาหลังจากผ่านพ้นวันเกิดไปได้ด้วยดีพิมพาก็เริ่มหากิจกรรมทำเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งซ่านเธอตัดสินใจสังคายนาบ้านครั้งใหญ่โดยเริ่มจากห้องเก็บของใต้บันไดห้องที่เธอโยนข้าวของที่ไม่ใช้แล้วเข้ากิหมกไว้ปีแล้วปีเล่าประตูห้องเก็บของถูกเปิดออกกลิ่นอับชื้นและฝุ่นผงฟุ้งกระจายออกมาทักทายพิมพาไอคอกแคกพลางเอามือปัดจมูกเธอเปิดไฟนีออนที่กระพริบวิบวับแสงสว่างเผยให้เห็นกล่องกระดาษลังวางซ้อนกันเป็นพเนินพิมพาเริ่มรื้อค้งกล่องใบแรกมันเต็มไปด้วยของเล่นเก่าๆของลูกๆหุ่นยนต์แขนหักตุ๊กตาบาร์บี้ผมยุ่งเหยิงและสมุดการบ้านสมัยประถมพิมพาหยิบสมุดวาดแขนเล่มเก่าของตั้มลูกชายคนเล็กขึ้นมาเปิดดู
ลายเส้นยึกยือวาดรูปครอบครัวมีพ่อแม่พี่ๆและตัวตั้มเองยืนจับมือกันหน้าบ้านรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของพิมพาแต่แล้วเมื่อพลิกไปอีกหน้าเธอเจอรูปวาดเด็กผู้ชายร้องไห้มีคำเขียนด้วยลายมือไก่เขียวว่าแม่ใจร้ายความทรงจำอันเจ็บปวดพุ่งเข้ามาในสมองเหมือนลูกธนูภาพวันนั้นฉายชัดวันที่ตั้มทำแจกันใบโปรดของเธอแตกพิมพาในวัยนั้นเครียดจากงานสอนที่โรงเรียนกลับมาเห็นเศษกระเบื้องกระจายเต็มพื้นเธอตวาดลูกเสียงดังตีเขาด้วยไม้บรรทัดจนตั้มร้องไห้จ้าวิ่งหนีเข้าห้องไปเธอไม่เคยขอโทษลูกไม่เคยกอดปลอบโยนเพราะถือทิฐิว่าเป็นแม่ต้องดุเพื่อสั่งสอนพิมพาซุดตัวลงนั่งกับพื้นห้องเก็บของมือรูปวาดนั้นเบาๆน้ำตาแห่งความรู้สึกผิดไหลพรากแม่ขอโทษนะตั้มแม่ขอโทษความรู้สึกผิดกัดกินใจเธออย่างรุนแรงเธอเริ่มโทษตัวเองว่าที่ลูกๆห่างเหินไปอาจเป็นเพราะเธอเป็นแม่ที่แย่เป็นแม่ที่เข้มงวดเกินไปหรือเปล่าจิตใจที่เพิ่งจะสงบจากวันเกิดกลับขุ่นมัวขึ้นมาอีกครั้งด้วยอดีตในขณะที่พิมพากำลังจมอยู่กับกองทุกข์ในอดีตเสียงกดกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นพิมพาปาดน้ำตาแล้วเดินออกไปดูพบว่าเป็นป้าจอยเพื่อนบ้านวัยใกล้เคียงกันที่ชอบมาบ่นเรื่องลูกสะใภ้ให้ฟังบ่อยๆพี่พิมพาอยู่ไหมจ๊ะมาคุยกันหน่อยสิฉันกลุ้มใจจะตายอยู่แล้วป้าจอยตะโกนเรียกพิมพาเปิดประตูรั้วรับป้าจอยเข้ามานั่งที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้านยังไม่ทันได้เสิร์ฟน้ำป้าจอยก็ร่ายยาวถึงความอัดอั้นตันใจเรื่องลูกชายไม่ยอมให้เงินเดือนเรื่องลูกสะใภ้ใช้เงินเปลืองพูดวนไปวนมาด้วยความโกรธแค้นสีหน้าของป้าจอยบิดเบี้ยวด้วยโทสะแววตาเต็มไปด้วยความเร่าร้อนพิมพานั่งฟังป้าจอยแล้วเหมือนเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกหากเธอยังปล่อยให้จิตใจหมกมุ่นอยู่กับความน้อยใจหรือความรู้สึกผิดในอดีตสักวันเธอคงกลายเป็นหยุมแก่ขี้บ่นที่เต็มไปด้วยความทุกข์แบบป้าจอยผู้ซึ่งขังตัวเองไว้ในคุกที่สร้างจากความทรงจำแย่ๆและความคาดหวังพิมพารู้สึกกลัวที่จะแก่ไปแบบไร้ค่าและน่ารำคาญเย็นวันนั้นพิมพาตัดสินใจกลับไปวัดอีกครั้งเพื่อนำความร้อนใจนี้ไปปรึกษาแม่ชีปัญญาเธอเล่าเรื่องสมุดวาดเขียนและความรู้สึกผิดที่ตามหลอกหลอนให้แม่ชีฟังแม่ชีเจ้าขาอีฉันรู้สึกบาปกรรมเหลือเกินที่เคยทำร้ายจิตใจลูกอีฉันจะลบล้างความผิดนี้ได้อย่างไรเจ้าคะแม่ชีปัญญานั่งหลับตาฟังนิ่งก่อนจะลืมตาขึ้นแล้วถามว่าโยมพิมพาโยมเช็ดบ้านถูบ้านผ้าขี้ริ้วมันดำไหมดำเจ้าค่ะสกปรกมากแล้วถ้าโยมมัวแต่นั่งจ้องผ้าขี้ริ้วที่ดำแล้วร้องไห้ว่าทำไมมันสกปรกบ้านโยมจะสะอาดขึ้นไหมไม่สะอาดเจ้าค่ะนั่นแหละอดีตก็เหมือนฝุ่นที่โยมกวาดมาแล้วมันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้การที่โยมนั่งคร่ำครวญถึงสิ่งที่ทำไปแล้วก็เหมือนคนบ้าที่นั่งกอดถังขยะแล้วร้องไห้สิ่งที่โยมทำได้ตอนนี้คือรู้แล้ววางมันลงแล้วทำปัจจุบันให้ดีมานี่เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องพระเถระรูปหนึ่งให้ฟังท่านเป็นผู้มีปัญญาทึบในตอนแรกแต่บรรลุทำได้ด้วยการเช็ดสิ่งสกปรกแม่ชีปัญญาเริ่มเล่าเรื่องราวในสมัยพุทธกาลภาพบรรยากาศรอบตัวพิมพาดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอีกครั้งตามกระแสเสียงอันทรงพลังของแม่ชีในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าพระจูลปันถกท่านปัญญาทึบมากท่องจำคาถาบทเดียวถึง4 เดือนก็ยังจำไม่ได้จนพี่ชายของท่านไล่ให้สึกเพราะคิดว่าเป็นพระไม่ได้พระจูลปันถกเสียใจมากยืนร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตูวัดพระพุทธองค์เสด็จมาพบเข้าจึงประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ผืนหนึ่งให้แล้วตรัสสอนสั้นๆว่าจูลปันถกเธอจงหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์ลูบคลำผ้านี้แล้วบริกรรมว่าระโชหะระนังระโชหะระนังผ้าเช็ดธุลีในนิมิตพิมพาเห็นภิกษุหนุ่มรูปร่างเล็ก
ยืนสะอึกสะอื้นน้ำตานองหน้าด้วยความสิ้นหวังพระพุทธองค์เสด็จมาพบเข้าจึงประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ผืนหนึ่งให้แล้วตรัสสอนสั้นๆว่าจูลปันถกเธอจงหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์ลูบคลำผ้านี้แล้วบริกรรมว่าระโชหะระนังระโชหะระนังอ่านว่าผ้าเช็ดธุลีในนิมิตพิมพาเห็นพระจูลปันถกนั่งขัดสมาธิกลางแดดมือลูบผ้าขาวไปมาปากก็พึมพำระโชหะระนังระโชหะระนังเวลาผ่านไปผ้าที่เคยขาวสะอาดเริ่มหมองคล้ำด้วยเหงื่อใครจากมือจนกลายเป็นสีดำสกปรกทันใดนั้นปัญญาญาณก็บังเกิดขึ้นในจิตของพระจูลปันถกท่านเห็นความจริงว่าจิตเดิมแท้นั้นประภัสสรสว่างไสวแต่เศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมาเหมือนฝุ่นธุลีสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนในที่สุดท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เพียงด้วยการพิจารณาผ้าเปื้อนฝุ่นภาพนิมิตจางหายไปพิมพาลืมตาขึ้นพร้อมกับความเข้าใจที่สว่างวาบโยมเห็นไหมแม่ชีกล่าวการปฏิบัติธรรมไม่ได้อยู่ที่การท่องตำราหรือการนั่งหลับตาปีแต่อยู่ที่การรู้ทันกิเลสที่เข้ามาเกาะกินใจความรู้สึกผิดความเศร้าหมองมันก็คือธุลีคือฝุ่นที่เกาะใจหน้าที่ของโยมไม่ใช่ไปนั่งโทษฝุ่นแต่ให้หมั่นเช็ดถูใจด้วยสติทุกครั้งที่คิดถึงอดีตให้รู้ทันว่านี่คือความคิดไม่ใช่ความจริงแล้วดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันกับลมหายใจกับไม้กวาดที่ในมือกับจานที่กำลังล้างกลับไปบ้านนะโยมไปทำความสะอาดบ้านต่อแต่คราวนี้ให้ทำความสะอาดใจไปด้วยหยิบของชิ้นไหนขึ้นมาถ้ามันทำให้ทุกข์ก็วางมันลงหรือทิ้งมันไปเก็บไว้แต่สิ่งที่ทำให้ใจเบาการทิ้งของที่ไม่จำเป็นคือการฝึกสละการปล่อยวางอดีตพิมพากราบลาแม่ชีด้วยใจที่เบาหวิวเธอกลับไปบ้านมองดูสมุดวาดเขียนเล่มนั้นอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ร้องไห้แล้วแต่เธอยิ้มแล้วบอกกับรูปวาดนั้นว่าแม่ขอโทษนะและแม่ให้อภัยตัวเองแล้วต่อไปแม่จะเป็นคนใหม่เธอเก็บสมุดนั้นลงกล่องอย่างเบามือแล้วเริ่มลงมือทำความสะอาดบ้านต่อด้วยใจที่จดจ่ออยู่กับการขัดเกลาอย่างแท้จริงหลังจากที่พิมพาเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองและจัดการกับอดีตได้บ้างแล้วแต่ธรรมชาติของมนุษย์สัตว์สังคมย่อมยังมีความโหยหาการยอมรับและการมีตัวตนในโลกภายนอกเพื่อนฝูงวัยเกษียณเริ่มชักชวนพิมพาให้ออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างพิมพาวันเสาร์นี้มีงานเลี้ยงรุ่นครูเกษียณที่สโมสรนะไปด้วยกันสิแต่งตัวสวยๆไปเลยนะไม่เจอกันตั้งนานไปเม้าท์มอยกันหน่อยเพื่อนครูคนหนึ่งทูมาชวนเสียงใสพิมพาลังเลอยู่ครู่หนึ่งใจหนึ่งก็อยากไปหาเพื่อนฝูงคลายเหงาอีกใจหนึ่งก็กลัวความวุ่นวายแต่ในที่สุดความเหงาที่ยังหลงเหลืออยู่ก้นบึ้งหัวใจก็ผลักดันให้เธอตอบตกลงเย็นวันเสาร์พิมพาหยิบชุดผ้าไหมสีกลีบบัวที่ตัดไว้นานแล้วมาสวมแต่งหน้าทำผมอย่างประณีตมองดูตัวเองในกระจกแล้วยิ้มยังดูดีอยู่นะยายพิมพ์เธอให้กำลังใจตัวเองก่อนขับรถออกจากบ้านบรรยากาศในงานเลี้ยงเต็มไปด้วยเสียงดนตรียุค 60s และเสียงหัวเราะเจียวจ้าวเพื่อนครูเก่าๆในชุดสวยงามต่างจับกลุ่มคุยกันอย่างออกรถพิมพาเดินเข้าไปทักทายเพื่อนๆทุกคนยิ้มแย้มต้อนรับอุ๊ยพิมพาสวยไม่สร่างเลยนะจ๊ะเป็นไงบ้างเกษียณแล้วสบายเลยสิบทสนทนาเริ่มต้นด้วยการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแต่ไม่นานนักหัวข้อสนทนาก็วนเข้าสู่เรื่องยอดฮิตของคนวัยนี้นั่นคือการอวดลูกหลานเนี่ยลูกชายฉันนะเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลงานยุ่งมากแต่ก็ซื้อตั๋วทัวร์ยุโรปให้ฉันไปเที่ยวเดือนหน้า
กตัญญูจริงๆเพื่อนคนหนึ่งเปิดประเด็นพร้อมโชว์รูปในมือถือลูกสาวฉันก็เหมือนกันสามีฝรั่งเขารวยมากซื้อทองมาฝากฉันเส้นเบ้อเริ่มเลยดูสิอีกคนยกสร้อยคอทองคำหนัก5 บาทอวดเพื่อนๆเสียงฮือฮาชื่นชมดังไปทั่ววงพิมพานั่งยิ้มแห้งๆฟังเรื่องราวความสำเร็จของลูกคนอื่นพอถึงตาเธอเพื่อนๆก็หันมาถามแล้วลูกๆของเธอล่ะพิมพาเป็นไงบ้างเจ้าตั้มแต่งงานแล้วนี่พิมพาพึกอักก็ดีจ้ะตั้มเขาก็ยุ่งกับงานกับครอบครัวใหม่ฉันก็สบายดีอยู่บ้านปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆแหมเหงาแย่เลยสิอยู่คนเดียวระวังนะแก่ตัวไปจะลำบากถ้าลูกไม่มาดูดำดูดีคำพูดที่เล่นทีจริงของเพื่อนแพงใจดำพิมพาเข้าอย่างจังท่ามกลางเสียงเพลงคลึกครื้นและอาหารโต๊ะจีนรสเลิศพิมพากลับรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าตอนอยู่บ้านคนเดียวเสียอีกความรู้สึกด้อยค่าเริ่มก่อตัวขึ้นทำไมลูกเราไม่เป็นแบบลูกเขาทำไมเราไม่มีอะไรไปอวดเขาจิตที่เคยสงบจากการปฏิบัติธรรมเริ่มแกว่งไกวไปตามกระแสโลกพิมพารู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกเหมือนตัวเองเป็นแกะดำในฝูงหงส์พิมพาขอตัวกลับก่อนงานเลิกโดยอ้างว่ารู้สึกเวียนหัวเธอขับรถออกมาจากงานด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยวยิ่งพยายามออกไปหาความสุขข้างนอกกลับยิ่งได้ความทุกข์กลับมาแต่แทนที่จะขับรถกลับบ้านพิมพาตัดสินใจเลี้ยวรถไปที่วัดป่าท้ายหมู่บ้านอีกครั้งแม้จะเป็นเวลาค่ำมืดแล้วแต่ที่ศาลาการประเรียนยังมีแสงเทียนสว่างไสวและมีเสียงสวดมนต์ทำวัดเย็นดังแว่วมาพิมพาจอดรถแล้วเดินเข้าไปในศาลาเงียบๆภาพที่เห็นคือกลุ่มอุบาสกอุบาสิกาประมาณ10 กว่าคนนั่งสวดมนต์ด้วยความสงบไม่มีการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหราไม่มีการใส่เครื่องประดับอวดร่ำอวดรวยทุกคนสวมชุดไหวขาวเรียบง่ายใบหน้าผ่องใสด้วยศีลและสมาธิพิมพาค่อยๆนั่งลงที่แถวหลังสุดพนมมือแล้วเริ่มสวดมนต์ตามนัตถิเมสรนังอัญญังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเสียงสวดมนต์ที่กระหึ่มพร้อมเพรียงกันนั้นชำระล้างความขุ่นมัวในใจของพิมพาออกไปจนหมดสิ้นเมื่อทำวัดเสร็จแม่จีปัญญาซึ่งนั่งเป็นประธานอยู่ด้านหน้าหันมาเห็นพิมพาจึงยิ้มทักทายอ้าวโยมพิมพามาทันทำวัดเย็นพอดีวันนี้แต่งตัวสวยเชียวไปงานที่ไหนมาล่ะพิมพาก้มกราบแล้วเล่าความรู้สึกในใจให้ฟังเรื่องงานเลี้ยงรุ่นแม่ชีเจ้าขาอีฉันหนีจากความวุ่นวายมาอีฉันรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียวเมื่ออยู่ท่ามกลางคนพวกนั้นคำพูดของเขามันทำให้อีฉันรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองแม่ชีปัญญามองพิมพาด้วยสายตาเอ็นดูโยมพิมพาพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าการไม่คบคนพาลเป็นมงคลสูงสุดการคบบัณฑิตเป็นมงคลสูงสุดคนพาลในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโจรผู้ร้ายนะแต่หมายถึงคนที่มีความคิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องทางโลกเรื่องกามคุณเรื่องการเปรียบเทียบเรื่องมานะทิฏฐิคบคนเช่นไรเราก็จะค่อยๆซึมซับความเป็นคนเช่นนั้นสังคมที่โยมเพิ่งจากมาคือสังคมที่วัดคุณค่ากันด้วยวัตถุด้วยเปลือกนอกมันเป็นความสุขจอมปลอมที่ฉาบฉวยพอโยมไม่มีเหมือนเขาโยมก็ทุกข์แต่ลองดูรอบๆโยมตอนนี้สิแม่ชีผายมือไปทางกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมที่กำลังทยอยเก็บอาสนะบางคนเข้ามาทักทายโยมพิมพาด้วยรอยยิ้มจริงใจโดยไม่ถามถึงยศถาบรรดาศักดิ์นี่คือกัลยาณมิตรเพื่อนแท้ในทางธรรมเพื่อนที่จะไม่ชวนโยมไปหลงระเริงแต่จะชวนกันทำความดีชวนกันรักษาศีลชวนกันภาวนา
เพื่อนแบบนี้หายากนะแต่ถ้าเจอแล้วให้รักษาไว้ให้ดีนะคืนนั้นพิมพาไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าเธอได้เพื่อนใหม่กลับไปด้วยเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อว่าการดาเดินเข้ามาจับมือพิมพาพี่พิมพาคะถ้าวันไหนพี่ว่างมาช่วยพวกเราจัดดอกไม้บูชาพระวันพระไหมคะพวกเราทำกันทุกอาทิตย์ขาดคนช่วยพอดีพี่มีฝีมือเย็บปักถักร้อยนี่นามาช่วยกันนะคะคำชวนที่แสนธรรมดาแต่กลับทำให้หัวใจพิมพาพองโตมันไม่ใช่คำชวนให้ไปเสียเงินหรือไปอวดใครแต่เป็นคำชวนให้ไปทำประโยชน์พิมพายิ้มกว้างออกมาจากหัวใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันได้จ้ะที่จะมาคืนนั้นพิมพากลับถึงบ้านถอดชุดผ้าไหมราคาแพงแขวนเก็บเข้าตู้แล้วหยิบชุดขาวมาพับเตรียมไว้สำหรับวันพระหน้าเธอค้นพบแล้วว่าสังคมที่เธอโหยหาไม่ใช่สังคมที่ทำให้เธอรู้สึกเด่นแต่เป็นสังคมที่ทำให้เธอรู้สึกเย็นและเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวตนของเธอเองนั่นคือธรรมะสายฝนเริ่มโปรยปลายลงมาตั้งแต่หัวค่ำเสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีของโรงจอดรถดังเปาะแปะสลับกับเสียงฟ้าร้องครืนในระยะไกลอากาศที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันทำให้พิมพารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแต่เธอก็คิดว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาจึงกินยาพาราเซตามอลแล้วเข้านอนเร็วกว่าปกติเวลาผ่านไปจนดึกสงัดพิมพาสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกด้วยความรู้สึกที่เหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนคว้างบ้านทั้งหลังโครงเคลงราวกับเรือที่เจอพายุเธอลืมตาขึ้นมาเห็นเพดานห้องนอนหมุนติ้วความรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรงตีตื้นขึ้นมาที่คอหอยพิมพาพยายามจะลุกขึ้นนั่งแต่ร่างกายกลับหนักอึ้งและทรงตัวไม่อยู่เธอเซถลาล้มลงข้างเตียงหัวเข่ากระแทกพื้นเสียงดังตุ๊บความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมาแต่ที่น่ากลัวกว่าความเจ็บคือความตระหนกพิมพานอนหายใจหอบอยู่บนพื้นห้องที่มืดสลัวแสงไฟจากเสาไฟฟ้าหน้าบ้านส่องลอดผ่านม่านเข้ามาเห็นเพียงเงาตะคุ่มเธอพยายามเอื้อมมือไปควานหาโทรศัพท์มือถือที่หัวเตียงมืออันสั่นเทากดปุ่มเปิดหน้าจอแสงสว่างจ้าแยงตาจนต้องหยีตาดูนาฬิกาบอกเวลา 2:30 น.ความศิวิไลของเทคโนโลยีดูจะไร้ค่าเมื่อนิ้วมือไม่มีแรมแม้แต่จะปลดล็อกหน้าจอในหัวของพิมพาเต็มไปด้วยความสับสนจะโทรหาใครดีโทรหาลูกสาวคนโตก็อยู่ไกลถึงเชียงใหม่กว่าจะมาถึงคงเช้าโทรหาลูกชายคนกลางก็เกรงใจลูกสะใภ้โทรหาเจ้าตั้มเขาเพิ่งจะบอกว่างานยุ่งมากเมื่อวานความเกรงใจผสมกับความน้อยใจทำให้พิมพาชะงักเธอวางโทรศัพท์ลงแล้วนอนนิ่งๆอยู่บนพื้นเย็นเฉียบน้ำตาแห่งความหวาดกลัวไหลพรากอาบแก้มนี่หรือคือจุดจบของฉันต้องมานอนตายอยู่ข้างเตียงคนเดียวโดยไม่มีใครรู้ความคิดด้านลบผุดขึ้นมาโจมตีจิตใจอย่างหนักหน่วงภาพขาวคนแก่เสียชีวิตในบ้านลำพังที่เคยดูในทีวีผุดขึ้นมาหลอกหลอนความเหงาในยามปกตินั้นเทียบไม่ได้เลยกับความโดดเดี่ยวในยามเจ็บไข้มันคือความเวิ้งว้างที่กัดกินไปถึงขั้วหัวใจทันใดนั้นท่ามกลางเสียงฟ้าคำรามเสียงเตือนสติของแม่ชีปัญญาก็ดังแทรกเข้ามาในความคิดโยมพิมพากายป่วยแต่ใจอย่าป่วยตามพิมพากัดฟันรวบรวมสติทั้งหมดที่มีพยุงร่างอันสันเทาคลานเข่าอย่างช้าๆไปยังห้องพระที่อยู่ถัดไปเธอไม่ได้ต้องการจะไปขอพรให้หายป่วยแต่เธอต้องการที่ยึดเหนี่ยว
ให้จิตไม่เตลิดเปิดเปิงไปกับความกลัวพิมพาคลานมาหยุดอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาแสงเทียนไฟฟ้าเล่มเล็กๆส่องสว่างจับพระพักตร์ของพระพุทธรูปที่สงบเย็นพิมพาฟุบหน้าลงกราบแขนขาอ่อนแรงจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่เธอหลับตาลงพยายามกำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธลมหายใจที่ขัดข้องเริ่มผ่อนคลายลงจิตที่วิ่งวุ่นด้วยความกลัวเริ่มกลับมาเกาะที่ลมหายใจในห้วงสมาธิที่เจือด้วยเวทนาความเจ็บปวดนั้นแม่ชีปัญญาเคยเล่าเรื่องราวหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องราวของผู้ป่วยในสมัยพุทธกาลที่สามารถข้ามพ้นความทุกข์ทางกายด้วยพลังแห่งจิตเสียงของแม่ชีดังกังวานขึ้นในนิมิตของพิมพาพาเธอย้อนเวลากลับไปสู่ป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสสุภาพนิมิตปรากฏชัดพิมพาเห็นชายชราคนหนึ่งรูปร่างผอมโซผิวหนังเหี่ยวย่นนั่งตัวสั่นเทาอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าชายผู้นี้คือนกุลปิตุคฤหบดีผู้ที่ป่วยกระเสาะกระแสด้วยโรคชรากราบทูลพระองค์ด้วยเสียงแหบพร่าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์แก่เฒ่าแล้วมีกายกระสับกระส่ายป่วยไข้อยู่เป็นนิดขอพระองค์โปรดประทานโอวาทเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระองค์เถิดพิมพาเห็นพระพุทธองค์ทอดพระเนตรชัยชราด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ไม่ได้เสกเป่าให้โรคหายแต่พระองค์ประทานยาใจที่วิเศษที่สุดโดยตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีข้อที่กายของเธอนั้นกระสับกระส่ายป่วยไข้เป็นเรื่องจริงแท้เพราะร่างกายนี้เป็นรังของโรคเป็นของเปราะบางผู้ที่บริหารร่างกายนี้แล้วจะปฏิญญาว่าตนไม่มีโรคแม้แต่เพียงครู่เดียวก็คือคนโง่เขลาเพราะฉะนั้นคฤหบดีเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเมื่อกายของเรากระสับกระส่ายอยู่จิตของเราจักไม่กระสับกระส่ายตามเธอพึงศึกษาอย่างนี้แลคำสอนนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจพิมพาเมื่อกายกระสับกระส่ายจิตจักไม่กระสับกระส่ายพิมพาในนิมิตเห็นนกุลปิตุคฤหบดีก้มกราบรับพระดำรัสใบหน้าของเขาที่เคยบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดกลับคลายลงแววตาเปลี่ยนจากความวิตกกังวลเป็นความสงบนิ่งแม้ร่างกายจะยังสั่นเทาแต่จิตวิญญาณของเขามั่นคงดุจภูผาพิมพาลืมตาขึ้นกลับมาสู่ความจริงในห้องพระที่เงียบสงัดเธอมองดูมือตัวเองที่ยังสั่นเธอมองดูขาที่ยังไม่มีแรงแต่คราวนี้เธอไม่ได้มองด้วยความกลัวเธอเริ่มแยกแยะได้แล้วว่านี่คือกายและนี่คือจิตกายมันกำลังทำหน้าที่ของมันคือความเสื่อมความเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเครื่องจักรที่ใช้มานานก็ต้องรวนแต่จิตของเธอไม่จำเป็นต้องลงไปดิ้นพลาดอยู่กับร่างกายนั้นพิมพาค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นนั่งพิงผนังห้องพระไม่พยายามฝืนลุกเดินแต่เลือกที่จะนั่งดูลมหายใจและดูความเจ็บปวดอย่างผู้สังเกตการณ์อ๋อนี่คือเวทนามันปวดตรงนี้มันหมุนตรงนี้เธอบอกตัวเองความตระหนกหายไปเหลือแต่ความอดทนพิมพานั่งหลับตากำหนดสติประคองใจผ่านค่ำคืนอันยาวนานไปทีละนาทีทีละชั่วโมงจนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้าเสียงนกร้องเจี้ยวแจ้วดังแว่วมาพิมพารู้สึกว่าอาการบ้านหมุนเริ่มทุเลาลงแม้จะยังเพลียมากแต่เธอก็รอดมาได้ด้วยสติของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องรอลูกหลานมาช่วยชีวิตความภาคภูมิใจเล็กๆก่อตัวขึ้นเธอรู้แล้วว่าที่พึ่งอันประเสริฐที่สุดในยามคับขัน
ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ในมือถือแต่คือสติที่ฝึกฝนมาดีแล้วนั่นเองเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องสว่างเผยให้เห็นสภาพร่างกายที่อิดโรยของพิมพาแม้จิตใจจะเข้มแข็งขึ้นผ่านพ้นวิกฤตเมื่อคืนมาได้แต่สังขารก็ยังประท้วงด้วยความอ่อนเพลียพิมพาตัดสินใจโทรหาการดาเพื่อนรุ่นน้องจิตอาสาที่รู้จักกันที่วัดไม่นานนักรถของการดาก็มาจอดเทียบหน้าบ้านการดารีบเข้ามาประคองพิมพาด้วยความเป็นห่วงโดยไม่บ่นสักคำต่างจากความกังวลของพิมพาที่กลัวจะเป็นภาระคนอื่นเมื่อมาถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดบรรยากาศช่างแตกต่างจากความสงบเงียบที่บ้านและวัดอย่างสิ้นเชิงเสียงประกาศเรียกชื่อคนไข้ดังเซ็งแซ่กลิ่นแอลกอฮอล์และยาฆ่าเชื้อลอยคลุ้งเตะจมูกผู้คนมากมายนั่งเบียดเสียดกันรอคิวตรวจมีทั้งคนแก่ที่นั่งรถเข็นเด็กเล็กร้องไห้จ้าและญาติผู้ป่วยที่ยืนหน้าเครียดพิมพาถูกเข็นมานั่งรอที่แผนกอายุรกรรมคิวของเธอยาวเหยียดระหว่างที่นั่งรอพิมพาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้งมีข้อความจากลูกสาวคนโตถามว่าแม่เป็นไงบ้างเมื่อคืนฝันว่าแม่ไม่สบายพิมพาชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วพิมพ์ตอบไปสั้นๆว่าแม่เวียนหัวนิดหน่อยมาหาหมอแล้วไม่ต้องห่วงนะเธอเลือกที่จะไม่เล่าดราม่าความเจ็บปวดเมื่อคืนเพราะรู้ดีว่าเล่าไปลูกก็คงทำได้แค่เป็นห่วงแต่ตัวมาไม่ได้จะกลายเป็นความทุกข์ใจของลูกเปล่าๆพิมพานั่งมองดูผู้คนรอบกายเธอเห็นคุณยายท่านหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นข้างๆไม่มีลูกหลานมาด้วยมีเพียงบุรุษพยาบาลคอยเข็นไปมาแววตาของคุณยายดูเหม่อลอยไร้จุดหมายพิมพาสะท้อนใจนี่คือภาพอนาคตของเธอหรือเปล่าความน้อยใจแวบเข้ามาอีกครั้งทำไมบั้นปลายชีวิตคนเราต้องน่าสมเพชขนาดนี้ขณะที่กำลังจิตตกเสียงสวดมนต์เบาๆดังมาจากทีวีที่ติดอยู่มุมห้องพักรอเป็นรายการธรรมะที่เปิดทิ้งไว้เรื่องราวในทีวีดึงดูดความสนใจของพิมพาและเสียงบรรยายนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงที่คุ้นเคยในสมาธิของเธออีกครั้งพาเธอดำดิ่งสู่อดีตการณวัดเชตวันมหาวิหารภาพในนิมิตปรากฏขึ้นพิมพาเห็นกุฏิหลังเล็กที่ทรุดโทรมภายในมืดสลัวและส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนจนใครๆก็ไม่อยากเข้าใกล้บนเตียงไม้เก่าๆมีภิกษุรูปหนึ่งนอนทอดร่างอยู่อย่างน่าเวทนาท่านคือพระติสสะเถระหรือที่รู้จักกันว่าพระภูติกายติสสะร่างกายของท่านเต็มไปด้วยฝีหนองที่แตกออกส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งจีวรเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดและหนองไม่มีพระภิกษุรูปใดกล้าเข้าไปดูแลเพราะรังเกียจกลิ่นและกลัวติดโรคท่านนอนรอความตายอย่างโดดเดี่ยวแต่แล้วแสงสว่างสีทองก็ส่องเข้ามาที่หน้าประตูพิมพาเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมด้วยพระอานนท์พระพุทธองค์มิได้แสดงอาการรังเกียจแม้แต่น้อยทรงรับสั่งให้พระอานนท์ไปต้มน้ำร้อนแล้วพระพุทธองค์ทรงถลกจีวรของพระติสสะออกทรงใช้พระหัตถ์ของพระองค์เองชุบผ้าเช็ดเลือดและหนองออกจากร่างของภิกษุอาพาธรูปนั้นอย่างแผ่วเบาและทนุถนอมราวกับบิดาดูแลบุตรพิมพาขนลุกสู้ด้วยความปิติน้ำตาล้นเมื่อเห็นภาพพระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ก้มลงเช็ดตัวให้สาวกผู้ต่ำต้อยพระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายที่ยืนมองดูด้วยความละอายใจว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่มีมารดาไม่มีบิดาผู้ที่จะคอยพยาบาลพวกเธอหากพวกเธอไม่พยาบาลกันเองใครเล่าจักพยาบาลโยภิกขเวมังอุปัฏฐเหยะโสคิลานังอุปัฏฐเหยะผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคตผู้นั้นพึงอุปถากภิกษุไข้เถิดและเมื่อทำความสะอาดร่างกายจนสบายตัวแล้วพระพุทธองค์ทรงเตือนสติพระติสสะให้พิจารณาถึงความจริงของร่างกายว่าอาจิรังวตะยังกายโยร่างกายนี้ไม่นานหนอก็จักปราศจากวิญญาณถูกทอดทิ้งทับถมแผ่นดินเหมือนท่อนไม้ที่ไร้ค่าหาประโยชน์มิได้พระติสสะได้ฟังธรรมคถาจบลงจิตของท่านก็ปล่อยวางความยึดมั่นในกายเน่าเหม็นนั้นและบรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นก่อนที่จะนิพพานไปอย่างสงบภาพนิมิตจางหายไปพิมพานั่งน้ำตาซึมอยู่กลางโรงพยาบาลแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันเธอเข้าใจแล้วร่างกายนี้มันสกปรกมันเป็นรังของโรคมันต้องเสื่อมสลายไปเหมือนท่อนไม้ผุการที่เรามานั่งคาดหวังให้ลูกหลานมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมาดูแลก้อนเนื้อเน่านี้มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเราฝ่ายเดียวและที่สำคัญเธอไม่ได้โดดเดี่ยวผู้ใดอุปถากไข้ผู้นั้นชื่อว่าอุปถากเราคำสอนนี้เตือนให้พิมพารู้ว่าแม้ไม่มีลูกมาดูแลแต่หมอพยาบาลหรือหนูการดาที่พามาก็คือกัลยาณมิตรที่กำลังทำหน้าที่อันประเสริฐพิมพาเลิกมองหาลูกๆแต่หันไปส่งยิ้มขอบคุณพยาบาลที่เดินเข้ามาวัดความดันขอบคุณนะคะหนูงานหนักหน่อยนะพิมพาทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพยาบาลสาวเงยหน้าขึ้นมายิ้มตอบอย่างแปลกใจไม่เป็นไรค่ะป้าเป็นหน้าที่หนูค่ะป้าความดันดีขึ้นแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวก็ได้เจอหมอแล้ววินาทีนั้นพิมพารู้สึกปลดล็อกความคาดหวังที่แบกไว้บนบ่าเธอยอมรับความจริงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและคนรอบข้างที่ช่วยเหลือเราในปัจจุบันขณะคือคนสำคัญที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดเดียวกันเสมอไปการปล่อยวางความคาดหวังทำให้การรอคอยในโรงพยาบาลไม่น่าเบื่อและไม่ทุกข์ทรมานอีกต่อไปพิมพานั่งดูลมหายใจอย่างสงบท่ามกลางความวุ่นวายของโลกภายนอกที่ทำอะไรใจเธอไม่ได้อีกต่อไปหลังจากกลับจากโรงพยาบาลพิมพาพักฟื้นร่างกายอยู่ที่บ้านอีก 2-3 วันอาการบ้านหมุนหายไปแล้วแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือมุมมองต่อชีวิตพิมพาเริ่มตระหนักว่าเวลาของเธอเหลือน้อยลงทุกทีการจะมัวมานั่งเหงาหรือรอคอยความรักจากใครเป็นการเสียเวลาที่มีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์พิมพาเริ่มลุกขึ้นมาปฏิวัติวิถีชีวิตตัวเองเธอตื่นแต่เช้าตรู่สวมรองเท้าผ้าใบเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านมิใช่เพื่อให้ดูสาวหรือสวยแต่เพื่อให้นาวาร่างกายลำนี้แข็งแรงพอที่จะพาจิตวิญญาณไปสร้างบุญบารมีได้นานที่สุดเธอเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ลดหวานมันเค็มโดยไม่ต้องรอให้หมอสั่งเพราะเธอรู้แล้วว่าการดูแลตัวเองคือหน้าที่ไม่ใช่ภาระและเมื่อถึงวันพระพิมพาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับการดาเธอเดินทางไปที่วัดเพื่อช่วยจัดดอกไม้แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ไปในฐานะผู้รอรับบุญแต่ไปในฐานะผู้ให้ที่ศาลาวัดพิมพาเห็นกลุ่มแม่บ้านและคนแก่หลายคนกำลังนั่งร้อยพวงมาลัยและจัดแยกกันพิมพาเดินเข้าไปร่วมวงอย่างไม่เคอะเขินฝีมือการเย็บปักถักร้อยของอดีตครูงานฝีมือ
ได้ถูกนำมาปัดฝุ่นใช้อีกครั้งเธอสอนเคล็ดลับการพับกลีบบัวให้สวยงามแก่คนอื่นๆรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในวงสนทนาธรรมะทำให้พิมพาลืมความเหงาไปจนหมดสิ้นขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับการจัดดอกไม้สายตาของพิมพาเหลือบไปเห็นชายชราขาพิการคนหนึ่งนั่งอยู่มุมศาลาพยายามจะขยับตัวไปหยิบน้ำดื่มแต่เอื้อมไม่ถึงพิมพารีบวางมือจากดอกไม้แล้วลุกเดินเข้าไปช่วยหยิบแก้วน้ำส่งให้ดื่มน้ำก่อนนะคะคุณตาพิมพายื่นให้ด้วยรอยยิ้มชายชรายกมือไหว้ขอบคุณด้วยมือที่สั่นเทาขอบใจมากนะหนูตาขยับตัวลำบากลูกหลานเขามาส่งไว้แล้วก็ไปทำงานตาต้องรอจนเย็นกว่าเขาจะมารับคำพูดของชายชราสะท้อนใจพิมพาแต่คราวนี้มันไม่ได้สะท้อนความกลัวแต่มันสะท้อนความเห็นอกเห็นใจพิมพามองดูชายชราแล้วนึกถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แม่ชีปัญญาเคยเกริ่นให้ฟังเรื่องของเด็กหนุ่มผู้พิการแต่ใจไม่พิการพิมพาหลับตาลงชั่วครู่ภาพนิมิตแห่งธรรมปรากฏขึ้นภาพของมัทธกุณฑลีเทพบุตรในอดีตชาติเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มลูกเศรษฐีขี้เหนียวที่ป่วยหนักจนผอมแห้งร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้พ่อของเขากลัวคนจะมาเห็นลูกป่วยแล้วเสียเงินรักษาจึงเอาลูกไปนอนทิ้งไว้นอกระเบียงบ้านเด็กหนุ่มนอนรอความตายด้วยความทรมานไม่มีใครดูแลแต่ในวินาทีสุดท้ายพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดด้วยพระรัศมีที่เปล่งประกายมัทธกุณฑลีแม้จะขยับมือไหว้ไม่ได้แต่ใจของเขามีศรัทธาเต็มเปี่ยมเขาทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธองค์เพียงอย่างเดียวไม่โกรธพ่อไม่โทษโชคชะตาด้วยจิตที่ผ่องใสในวาระสุดท้ายเมื่อสิ้นลมเขาได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ทันทีทั้งที่ไม่ได้ทำทานหรือรักษาศีลมาก่อนเพียงแค่ทำใจให้ใสก็ไปดีได้พิมพาลืมตาขึ้นมองชายชราตรงหน้าด้วยสายตาใหม่ร่างกายอาจจะเสื่อมถอยอาจจะเป็นภาระแต่ใจสามารถเป็นอิสระและมีคุณค่าได้เสมอคุณตาคะเดี๋ยววันนี้พิมพาจะอยู่คุยเป็นเพื่อนคุณตานะคะไม่ต้องกลัวเหงานะเดี๋ยวพิมพาหาน้ำหาขนมให้ทานพิมพาตัดสินใจใช้เวลาที่เหลือของวันนั้นดูแลคุณตาขาพิการชวนคุยเรื่องธรรมะเล่านิทานชาดกให้ฟังคุณตาหัวเราะชอบใจหน้าตาที่เศร้าหมองกลับสดใสขึ้นวินาทีนั้นพิมพาค้นพบคำตอบที่ตามหามาตลอดวิธีแก้ความเหงาที่ดีที่สุดไม่ใช่การเรียกร้องให้ใครมารักเราแต่คือการมอบความรักให้กับคนที่เขาทุกข์กว่าเราเมื่อเราย้ายจุดศูนย์กลางจากตัวกูไปสู่ผู้อื่นความว่างเปล่าในใจจะถูกเติมเต็มด้วยความอิ่มเอิบความรู้สึกไร้ค่าจะหายไปเพราะเรารู้แล้วว่ามือเหี่ยวคู่นี้ยังมีประโยชน์ยังช่วยซับน้ำตาให้คนอื่นได้เย็นวันนั้นพิมพากลับบ้านด้วยความรู้สึกอิ่มบุญอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนบ้านยังคงเงียบเหมือนเดิมแต่พิมพาไม่รู้สึกว่ามันเงียบอีกต่อไปเธอรู้สึกว่าบ้านหลังนี้คือสถานีพักใจเพื่อเตรียมพลังออกไปทำหน้าที่แม่พระให้กับโลกในวันพรุ่งนี้บ่ายวันอาทิตย์ที่แดดร้อนระอุพิมพากำลังนั่งเช็ดใบไม้ของต้นยางอินเดียที่มุมระเบียงบ้านอย่างเพลิดเพลินใจที่สงบเย็นจากการปฏิบัติธรรมทำให้เธอมีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยรอบตัวแต่แล้วความสงบนั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเครื่องยนต์รถเก๋งคันหรู
ที่แล่นเข้ามาจอดเทียบหน้าบ้านพิมพาชะเง้อมองด้วยความประหลาดใจและดีใจระคนกันเมื่อเห็นเก่งลูกชายคนกลางและวิภาลูกสะใภ้เดินลงมาจากรถพร้อมด้วยกระเช้าผลไม้ใบใหญ่แม่ครับสวัสดีครับแม่ไม่เจอกันตั้งนานดูแม่สดใสขึ้นเยอะเลยนะเก่งทักทายด้วยน้ำเสียงร่าเริงผิดปกติเข้ามากอดแม่แน่นวิภายกมือไหว้พร้อมรอยยิ้มหวานหยดย้อยพิมพารีบกุลีกุจอหาน้ำหาท่ามารับรองลูกหลานความดีใจที่ลูกมาเยี่ยมทำให้เธอลืมสังเกตแววตาที่มีเลสไนของทั้งคู่กินข้าวกินปลากันมาหรือยังลูกเดี๋ยวแม่ไปอุ่นแกงให้กินไหมเรียบร้อยแล้วครับแม่ไม่ต้องลำบากหรอกมานั่งคุยกันดีกว่าผมคิดถึงแม่จะแย่เก่งดึงมือแม่นั่งลงข้างๆบีบนวดไหล่ให้แม่การสนทนาเริ่มต้นด้วยเรื่องสัพเพเหระเรื่องงานเรื่องหลานแต่ไม่นานนักบทสนทนาก็เริ่มวกวนเข้าสู่เรื่องเงินทองแม่ครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยบริษัทผมก็ยอดตกวิภาก็อยากจะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเราเล็งตึกแถวทำเลดีไว้ที่หนึ่งถ้าได้มาเปิดร้านกาแฟรับรองว่ารุ่งแน่ๆแต่มันติดตรงที่เราหมุนเงินไม่ทันนะครับแม่เก่งเริ่มเสียงอ่อยวิภารีบเสริมขึ้นทันทีใช่ค่ะคุณแม่ถ้าเราวางมัดจำไม่ทันสิ้นเดือนนี้เขาจะขายให้คนอื่นแล้วน่าเสียดายมากเลยนะคะทำเลทองแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วถ้าเราได้ที่นี่อนาคตเราสบายแน่เลยแล้วเราจะมารับคุณแม่ไปอยู่ด้วยดูแลให้สบายเลยค่ะพิมพานั่งฟังด้วยใจที่เริ่มเต้นผิดจังหวะเธอพอจะเดาทางออกว่าลูกต้องการอะไรแม่ผมกับวิภาเลยอยากจะปรึกษาแม่ว่าที่ดินสวนลำไยของพ่อที่เชียงใหม่นะครับแม่เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรให้คนเช่าก็ได้ไม่กี่บาทถ้าถ้าแม่โอนให้ผมเอาไปจำนองหรือขายเอาเงินมาลงทุนมันจะงอกเงยกว่าไหมครับถือว่าช่วยลูกสร้างตัวนะแม่เดี๋ยวพอร้านกำไรผมไถ่คืนให้แน่นอนคำพูดของลูกชายเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจพิมพาที่ดินแปลงนั้นคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อเขารักมากตั้งใจเก็บไว้เป็นมรดกยามยากหรือเอาไว้ให้พิมพาใช้ดูแลตัวเองในยามแก่เฒ่าพิมพามองหน้าลูกชายและลูกสะใภ้เห็นแต่แววตาที่เต็มไปด้วยความอยากได้ใคร่มีไม่เห็นแววตาแห่งความห่วงใยแม่อย่างที่ปากว่าเลยเก่งที่แปลงนั้นพ่อเขาสั่งไว้นะลูกว่าให้แม่เก็บไว้กินค่าเช่าตอนแก่ถ้าขายไปแล้วเกิดธุรกิจไปไม่รอดแม่จะเหลืออะไรล่ะลูกโถแม่ไม่เชื่อมือผมหรอแม่ก็มีบำนาญอยู่แล้วจะกลัวอะไรผมเป็นลูกนะผมไม่ทิ้งแม่หรอกแม่จะเก็บสมบัติไว้กอดตายไปก็ไม่ได้ใช้นะสู้ให้ลูกหลานเอาไปต่อยอดไม่ดีกว่าเหรอน้ำเสียงของเก่งเริ่มเปลี่ยนจากออดออนเป็นหงุดหงิดวิภาก็นั่งหน้าบึ้งตึงไม่ยิ้มแย้มเหมือนตอนแรกบรรยากาศในบ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นอึดอัดร้อนรุ่มพิมพารู้สึกจุกจนพูดไม่ออกน้ำตาเอ่อคลอมันเจ็บที่รู้ว่าการมาเยี่ยมครั้งนี้มีราคาค่างวดเจ็บที่ความรักของแม่ถูกตีค่าเป็นเพียงแหล่งทุนพิมพาขอตัวเข้าห้องน้ำเพื่อสงบสติอารมณ์เธอปิดประตูล็อกกลอนยืนพิงผนังห้องน้ำร้องไห้ออกมาเงียบๆในความมืดมิดของความเสียใจนั้นพิมพานึกถึงหน้าแม่ชีปัญญานึกถึงคำสอนที่เคยเตือนสติและทันใดนั้นจิตของเธอก็ระลึกถึงนิทานธรรมบทเรื่องหนึ่งที่แม่ชีเคยเล่าให้ฟังเรื่องของพราหมณ์เฒ่าผู้มอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ลูกเพราะความรักแล้วถูกลูกเนรคุณทิ้งขว้างพิมพาหลับตาลงนิมิตภาพพาเธอย้อนเวลากลับไปสู่เมืองสาวัตถีเธอเห็นพราหมณ์ชราผู้มั่งคั่งคนหนึ่งสวมชุดไหวมอซอร่างกายผายผอมเดินถือไม้เท้ากระเพกด้วยความหิวโซพราหมณ์ผู้นี้เคยมีเงินทองมากมายแต่ด้วยความรักลูกชายทั้ง4 คน
จึงแบ่งสมบัติให้ลูกจนหมดตัวหวังจะพึ่งพาใบบุญลูกในยามแก่เฒ่าแต่เมื่อสมบัติหมดลูกสะใภ้ก็รังเกียจลูกชายก็เกรงใจเมียต่างเกี่ยงกันดูแลพากันขับไล่พ่อออกจากบ้านพ่อไปบ้านพี่โตเถอะบ้านฉันคับแคบพ่อไปบ้านน้องเล็กเถอะฉันไม่มีเวลาดูแลพราหมณ์เฒ่าเดินร้องไห้โซสัดโซเซไปตามถนนไม่มีที่ซุกหัวนอนเสื้อผ้าขาดวิ่นต้องอาศัยนอนตามศาลาริมทางขอทานเขากินความเจ็บปวดจากการถูกลูกทอดทิ้งมันบาดลึกยิ่งกว่าความหิวโหยสุดท้ายพราหมณ์เฒ่าโซสัดโซเซไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันกราบทูลเรื่องราวอันรันทดให้ทรงทราบพระพุทธองค์มิได้ทรงตำหนิลูกๆให้พราหมณ์ฟังแต่ทรงสอนคาถาเตือนสติให้พราหมณ์นำไปท่องบ่นในที่ประชุมชนเพื่อให้ลูกๆได้สำนึกคาถานั้นมีความหมายกินใจว่าเมื่อลูกเกิดมาพ่อแม่ดีใจปรารถนาให้ลูกเจริญเติบโตหวังพึ่งพาในยามแก่เฒ่าแต่ลูกเหล่านั้นกลับสมคบกันขับไล่พ่อผู้แก่เฒ่าเหมือนไม้แก่ที่หมดแรงวิ่งก็ถูกไล่ออกจากโรงพ่อไม้เท้าอันเดียวยังดีกว่าลูกอกตัญญูตั้งมากมายพอไม้เท้ายังช่วยพยุงกันล้มป้องกันหมาขบกัดแต่ลูกอกตัญญูมีแต่จะนำความทุกข์มาให้เมื่อพิมพาเห็นภาพพราหมณ์เฒ่ายืนท่องคาถานี้กลางสภาท่ามกลางสายตาเวทนาของชาวเมืองลูกๆของพราหมณ์ที่นั่งอยู่ในที่นั้นเกิดความละอายใจอย่างยิ่งจนต้องรีบเข้ามากราบขอขมาพ่อและพากลับไปเลี้ยงดูนิมิตนั้นจางหายไปพิมพาลืมตาขึ้นในห้องน้ำด้วยแววตาที่แน่วแน่ความสงสารลูกในตอนแรกถูกแทนที่ด้วยปัญญาเธอกลัวไม่ใช่กลัวลูกไม่ได้ดีแต่กลัวว่าถ้าให้เงินไปแล้วเงินนั้นกลับไปสร้างกิเลสสร้างความประมาทให้ลูกแล้วสุดท้ายถ้าหมดตัวลูกนั่นแหละจะเป็นบาปเพราะทอดทิ้งแม่หรือทำให้แม่ลำบากการให้ด้วยความหลงไม่ใช่ความเมตตาแต่เป็นการส่งยาพิษเคลือบน้ำตาลให้ลูกกินพิมพาล้างหน้าล้างตาเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยท่วงท่าที่สง่างามผิดไปจากเดิมเธอไม่ใช่หญิงชราขี้ใจอ่อนคนเดิมอีกต่อไปแต่คือแม่ผู้มีสติเก่งวิภาพิมพาเรียกชื่อลูกทั้งสองด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นแม่ตัดสินใจแล้วนะเก่งและวิภาหูผึ่งรีบขยับตัวเข้ามาใกล้ว่าไงครับแม่จะโอนวันไหนแม่จะไม่ขายที่ดินและแม่จะไม่ให้โฉนดไปจำนองพิมพาตอบถ้อยคำชัดเจนลูกชายหน้าเสียวิภาชักสีหน้าทันทีทำไมล่ะคะคุณแม่จะเก็บไว้ทำไมตายไปก็เอาไปไม่ได้ใช่ตายไปแม่ก็เอาไปไม่ได้แต่ตอนที่แม่ยังไม่ตายแม่ต้องใช้มันเพื่อดำรงชีวิตและเพื่อสร้างบุญกุศลของแม่พิมพามองตาลูกชายเก่งแม่เลี้ยงลูกมาแม่ให้การศึกษาแม่ให้ชีวิตนั่นคือต้นทุนที่แพงที่สุดแล้วที่เหลือลูกต้องสร้างเองการทำธุรกิจมีความเสี่ยงถ้าลูกอยากทำลูกต้องเก็บหอมรอมริบเองไม่ใช่มาเสี่ยงบนความมั่นคงของแม่ถ้าแม่ให้ไปหมดแล้ววันหน้าลูกล้มแม่จะเอาแรงที่ไหนไปช่วยพยุงลูกแล้วถ้าแม่เจ็บป่วยแม่จะเอาเงินที่ไหนรักษาหรือจะให้แม่ไปนอนรอความตายข้างถนนแบบขอทานนี่แม่ไม่ไว้ใจผมหรอเก่งขึ้นเสียงด้วยความโมโหแม่ไว้ใจสัจธรรมลูกสัจธรรมที่ว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใครและความแน่นอนคือความไม่แน่นอนพิมพายืนยันแม่จะช่วยเท่าที่แม่ช่วยได้แม่มีเงินสดให้ยืมก้อนหนึ่งไม่มากพอจะซื้อตึกแต่พอจะเริ่มทำร้านเล็กๆได้ถ้าจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องที่ดินจบแค่นี้เก่งและวิภาลุกขึ้นด้วยความไม่พอใจปฏิเสธเงินก้อนเล็กที่พิมพาเสนอแล้วเดินกระแทกเท้าออกจากบ้านไปโดยไม่ไว้ลาเสียงรถขับกระชากออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งฝุ่นควันไว้เบื้องหลังพิมพายืนมองรถชายรับสายตาไปหัวใจมันเจ็บแปลบๆแต่มันเป็นความเจ็บที่โล่งอย่างประหลาดเธอไม่ได้สูญเสียลูกไปหรอกเธอแค่สูญเสียภาพลวงตาว่าลูกจะกตัญญูเมื่อเรามีเงินวันนี้พิมพาได้รักษาศักดิ์ศรีของตัวเองและรักษาทรัพย์ไว้เป็นเสบียงเลี้ยงตัวคืนนั้นพิมพาสวดมนต์หน้าพระพุทธรูป
เธอกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและรวมถึงลูกชายลูกสะใภ้ขอให้อภัยในความโลภของพวกเขาและขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ทำให้เธอเห็นแจ้งในธรรมข้อหนึ่งว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริงทรัพย์ภายนอกรักษาเราได้แค่กายแต่ทรัพย์ภายในคือปัญญารักษาเราได้ข้ามภพข้ามชาติวันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างพิมพากับลูกชายคนกลางยังคงมึนตึงเก่งไม่โทรมาหาไม่ส่งข้อความเงียบหายไปเหมือนคนแปลกหน้าพิมพาเองก็พยายามไม่ปรุงแต่งความคิดให้เศร้าหมองเธอหันมาทุ่มเทเวลาให้กับการปฏิบัติธรรมและการดูแลบ้านมากขึ้นวันหนึ่งพิมพามีนัดกับแม่ชีปัญญาที่วัดป่าเธอตั้งใจจะไปกราบเรียนปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะลึกๆในใจก็ยังมีความรู้สึกผิดเล็กๆกวนใจอยู่ว่าเราเป็นแม่ที่ใจดำไปไหมที่ไม่ยอมช่วยลูกจนสุดกำลังเมื่อไปถึงกุฏิแม่ชีพิมพาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียดทั้งเรื่องที่ลูกขอให้ขายที่ดินทั้งคำพูดตัดพ้อของลูกและความรู้สึกของตัวเองแม่ชีเจ้าคะอีฉันทำถูกแล้วใช่ไหมเจ้าคะที่หวงสมบัติไว้ทั้งที่ลูกเขาเดือดร้อนอีฉันกลัวว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้ทำไมตอนมีชีวิตอยู่ถึงไม่ให้เขาไปให้หมดสิ้นเรื่องสิ้นราวพิมพาระบายความในใจแม่ชีปัญญาฟังแล้วยิ้มละไมแววตาเปี่ยมด้วยความเมตตาเช่นเคยโยมพิมพาโยมรู้จักอริยทรัพย์ไหมแม่ชีถามขึ้นพิมพาทำหน้างงอริยทรัพย์ทรัพย์ของพระอริยะหรือเจ้าคะใช่จ้ะทรัพย์ทางโลกคือเงินทองที่ดินบ้านช่องทรัพย์พวกนี้มันสาธารณะแก่โจรไฟน้ำพระราชาและคนไม่เป็นที่รักมันไม่เที่ยงมีแล้วก็หมดได้และที่สำคัญมันนำมาซึ่งความกังวลการแย่งชิงและความแตกแยกเหมือนที่โยมกำลังเจออยู่นี่แหละแต่การที่โยมเก็บทรัพย์ไว้ดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะโยมมันคือความไม่ประมาทพระพุทธองค์ทรงสอนให้เรารู้จักแบ่งทรัพย์เป็น4ส่วนหนึ่งใช้จ่ายเลี้ยงชีพส่วน2ใช้ลงทุนประกอบอาชีพและส่วนสุดท้ายเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนี่คือหลักเศรษฐศาสตร์ชาวพุทธการทุ่มเทให้ลูกจนหมดตัวโดยไม่เหลือหลักประกันให้ตัวเองคือความประมาทพ่อแม่ที่ฉลาดต้องรักลูกด้วยปัญญาไม่ใช่รักด้วยตัณหาและสิ่งที่โยมควรจะมอบให้ลูกเป็นมรดกจริงๆไม่ใช่โฉนดที่ดินแต่คืออริยทรัพย์7ประการได้แก่ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะและปัญญาถ้าโยมให้เงินเขาแต่เขาไม่มีปัญญาบริหารเงินล้านก็หมดภายในวันเดียวแต่ถ้าโยมปลูกฝังศีลธรรมและปัญญาให้เขาแม้ไม่มีเงินสักบาทเขาก็จะตั้งตัวได้และจะเป็นคนดีไม่มาเบียดเบียนพ่อแม่แบบนี้พิมพานั่งฟังตาเป็นประกายเธอเริ่มมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วอีฉันจะทำอย่างไรดีเจ้าคะเขาโกรธจนไม่คุยกับอีฉันแล้วปล่อยเขาไปก่อนโยมให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ระหว่างนี้โยมเร่งสร้างอริยทรัพย์ใส่ตัวโยมเองเถิดเมื่อโยมมีกระแสแห่งความเมตตาและความสงบเย็นแผ่ออกไปวันหนึ่งเมื่อเขาร้อนเขาก็จะกลับมาหาความเย็นนั่นเองหน้าที่ของแม่คือเป็นร่มโพร่มใสที่มั่นคงไม่ใช่เป็นธนาคารที่เคลื่อนที่ได้หลังจากสนทนากับแม่ชีพิมพากลับบ้านด้วยความสบายใจเธอเริ่มจัดสรรทรัพย์สินของตัวเองใหม่เธอแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานบริจาคทุนการศึกษาให้เด็กยากจนและเก็บส่วนใหญ่ไว้เป็นกองทุนสุขภาพสำหรับตัวเองเธอเขียนพินัยกรรมไว้อย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้ลูกๆต้องมาทะเลาะกันทีหลังหากเธอเป็นอะไรไปการจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยคือการตัดห่วงกังวลที่ดีที่สุด
แต่แล้วสัจธรรมเรื่องความไม่แน่นอนก็แสดงตัวให้พิมพาเห็นอีกครั้งผ่านชีวิตของป้าจอยเพื่อนบ้านคู่ปรับที่เคยมาบ่นเรื่องลูกสะใภ้ให้ฟังเย็นวันหนึ่งรถพยาบาลวิ่งเปิดไซเรนเสียงดังลั่นซอยเข้ามาจอดหน้าบ้านป้าจอยไทยมุงเริ่มออกมาดูกันเต็มถนนพิมพาเองก็รีบวิ่งออกไปดูด้วยความเป็นห่วงภาพที่เห็นคือบุรุษพยาบาลกำลังหามร่างไร้สติของป้าจอยออกมาจากบ้านป้าจอยหน้าซีดเผือดปากเบี้ยวร่างกายซีกหนึ่งอ่อนแรงเส้นเลือดในสมองแตกพิมพาตามไปดูอาการที่โรงพยาบาลสิ่งที่น่าสลดใจยิ่งกว่าอาการป่วยคือภาพหน้าห้องฉุกเฉินไม่มีใครเลยพิมพานั่งรออยู่หน้าห้อง ICU เกือบ3 ชั่วโมงกว่าลูกชายของป้าจอยจะมาถึงเขามาด้วยท่าทางหงุดหงิดคุยโทรศัพท์เรื่องงานตลอดเวลาพอเห็นพิมพาเขาก็แค่พยักหน้าทักทายแล้วหันไปถามพยาบาลว่าแม่ผมเป็นยังไงบ้างจะตายไหมผมรีบนะเนี่ยคำพูดนั้นบาดหูพิมพาเหลือเกินป้าจอยหญิงที่ยอมขายที่ดินมรดกเพื่อส่งลูกเรียนเมืองนอกหญิงที่ยอมอดออมกินข้าวคลุกน้ำปลาเพื่อให้ลูกมีรถขับวันนี้ในวันที่เธออยู่ระหว่างความเป็นความตายลูกชายกลับห่วงงานมากกว่าลมหายใจของแม่พิมพามองดูร่างของป้าจอยผ่านกระจกห้อง ICU สายระโยงระยางเต็มตัวน้ำตาพิมพาไหลออกมาด้วยความเวทนาและความสังเวชใจนี่หรือผลตอบแทนของความรักที่ขาดปัญญาพิมพารำพึงในใจป้าจอยให้ลูกทุกอย่างยกเว้นธรรมะลูกเลยเติบโตมาเป็นคนเก่งที่แรงน้ำใจเหตุการณ์ของป้าจอยเป็นกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้พิมพาเห็นว่าการตัดสินใจของเธอเมื่อวันก่อนนั้นถูกต้องที่สุดแล้วถ้าเธอยอมให้เงินลูกชายไปหมดวันหนึ่งเธออาจจะนอนรอความตายแบบป้าจอยโดยมีลูกมายืนดูนาฬิกาเร่งให้ตายเร็วๆก็เป็นได้พิมพาเดินออกจากโรงพยาบาลในค่ำคืนนั้นด้วยความรู้สึกขอบคุณธรรมะที่คุ้มครองเธอขอบคุณกัลยาณมิตรอย่างแม่ชีปัญญาที่ชี้ทางสว่างและขอบคุณความเข้มแข็งของตัวเองเธอตั้งปณิธานว่านับจากนี้ไปเธอจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อเตรียมตัวตายอย่างมีสติเธอจะไม่ยอมให้วาระสุดท้ายของเธอต้องเป็นภาระทางใจให้ใครและเธอจะต้องจากไปอย่างสงบไม่ใช่ท่ามกลางความผิดหวังและเสียงด่าทอป้าจอยฟื้นขึ้นมาพร้อมกับข่าวร้ายร่างกายซีกขวาเป็นอัมพาตพูดได้ไม่ชัดลูกชายจ้างพยาบาลพิเศษมาเฝ้าแล้วก็หายหน้าไปอ้างว่างานยุ่งพิมพาแวะเวียนไปเยี่ยงป้าจอยทุกวันนำซุปไก่ที่ตุ๋นเองไปป้อนนำน้ำมันมนไปนวดแขนขาให้แต่สิ่งที่พิมพานำไปให้และมีค่าที่สุดคือธรรมะวันหนึ่งพิมพานั่งอยู่ข้างเตียงป้าจอยร้องไห้น้ำตาไหลพรากอาบแก้มที่ตอบลงพยายามส่งเสียงอ้อแอฟังได้ความว่าทำไมมันทิ้งกูให้มันทุกอย่างความคับแค้นใจความน้อยใจอัดแน่นอยู่ในอกของหญิงชราผู้ป่วยติดเตียงพิมพาจับมือป้าจอยไว้แน่นมือที่เคยอวบอุ่มตอนนี้เหี่ยวย่นและเย็นเฉียบป้าจอยฟังฉันนะลูกไม่ได้ทิ้งป้าหรอกเขาแค่หลงทางหลงไปกับโลกป้าอย่ากโกรธเขาเลยนะโกรธไปป้าก็เจ็บเองวางมันลงเถอะวางไม่ลงป้าจอยสายหน้าแววตาแข็งกร้าวด้วยโทสะพิมพารู้ดีว่าคำพูดธรรมดาคงไม่อาจดับไฟแค้นในใจป้าจอยได้เธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวในพุทธกาลให้ป้าจอยฟัง
เป็นเรื่องราวของนางปตาจารา หญิงผู้สูญเสียทุกอย่างในชีวิตเพื่อให้ป้าจอยเห็นว่าความทุกข์ของแกนั้นยังน้อยนักเมื่อเทียบกับทุกข์ของสังสารวัฏป้าจอยหลับตาฟังฉันนะพิมพาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเยือกเย็นในสมัยพุทธกาลมีหญิงสาวชื่อปตาจารานางหนีตามคนรักไปและในวันที่นางตั้งท้องลูกคนที่สองสามีถูกงูกัดตายลูกคนโตถูกน้ำพัดหายไปลูกคนเล็กถูกเหยี่ยวโฉบไปกินพ่อแม่พี่ชายที่บ้านเกิดก็ถูกบ้านถล่มทับตายหมดนางสูญเสียทุกคนที่รักภายในวันเดียวนางเสียสติวิ่งแก้ผ้าล่อนจ้อนร้องไห้ไปทั่วเมืองใครๆก็รังเกียจหาว่าเป็นหญิงบ้าแต่เมื่อนางวิ่งมาถึงวัดเชตวันพระพุทธเจ้าไม่ได้รังเกียจนางพระองค์ตรัสเรียกสติว่าจงกลับมามีสติเถิดน้องหญิงด้วยพุทธานุภาพนางได้สติกลับคืนมาพระองค์ตรัสสอนว่าน้ำตาที่หลั่งไหลเพราะความเศร้าโศกในการพัดพรากของเธอในสังสารวัฏนี้หากเอามารวมกันยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีกเธอจะมัวเศร้าโศกไปทำไมปตาจาราได้ฟังแล้วพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของชีวิตว่าไม่มีอะไรเป็นของเราแท้จริงแม้แต่ลูกผัวพ่อแม่ก็ล้วนต้องจากไปนางคลายความยึดมั่นถือมั่นและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ป้าจอยป้าเสียใจที่ลูกไม่มาเยี่ยมแต่ป้ายังมีลมหายใจป้ายังมีข้าวเขากินป้ายังโชคดีกว่านางปตาจารามากนักร่างกายนี้มันไม่ใช่ของป้าแล้วลูกชายป้าก็ไม่ใช่ของป้ามันเป็นแค่สิ่งสมมุติตอนนี้สิ่งเดียวที่เป็นของป้าจริงๆคือจิตดวงนี้ป้าจะพามันไปนรกด้วยความโกรธหรือจะพามันไปสวรรค์ด้วยการให้อภัยป้าเลือกเองนะป้าจ่อยนอนนิ่งน้ำตาที่เคยไหลพรากค่อยๆหยุดลงแววตาที่แข็งกร้าวเริ่มอ่อนลงเธอหันมามองหน้าป้าพิมพาแล้วบีบมือตอบเบาๆริมฝีปากขยับช้าๆอภัยพิมพายิ้มทั้งน้ำตาสาธุจากป้าจอยอภัยทานยิ่งใหญ่ที่สุดนะปลดโซ่ตรวนออกจากใจตัวเองนะนับจากวันนั้นอาการทางกายของป้าจอยอาจจะไม่ดีขึ้นมากนักแต่อาการทางใจดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ใบหน้าที่บูดบึ้งเริ่มมีความสงบป้าจอยเริ่มฟังธรรมะที่พิมพาเปิดให้ฟังและพยายามสวดมนต์ในใจสุดท้ายป้าจอยจากไปอย่างสงบในอีก2 เดือนต่อมาในวาระสุดท้ายพิมพาได้อยู่ข้างๆคอยบอกทางสัมมาอรหังจนลมหายใจสุดท้ายสิ้นสุดลงงานศพของป้าจอยจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายลูกชายมาจัดงานให้ตามหน้าที่แต่สิ่งที่เขาแปลกใจคือใบหน้าของแม่ในโลงศพดูอิ่มเอิบและสงบกว่าตอนมีชีวิตอยู่เสียอีกเขาเดินเข้ามาหาพิมพาในวันเผาป้าพิมพาครับขอบคุณนะครับที่ช่วยดูแม่ไปสบายแล้วนะครับเสียงเขาสั่นเครือเล็กน้อยอาจจะด้วยความสำนึกผิดที่มาช้าไปหรือความโล่งใจก็สุดจะเดาพิมพายิ้มรับแม่เขาไปดีแล้วล่ะเก่งชีวิตคนเรามันสั้นนะอย่ามัวแต่หาเงินจนลืมหาความสุขที่แท้จริงนะหลังจากเสร็จสิ้นงานศพพิมพากลับมาที่บ้านเธอรู้สึกเหนื่อยแต่อิ่มหัวใจที่เคยว่างเปล่าเพราะลูกหลานแยกย้ายตอนนี้มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการเป็นผู้ให้พิมพาได้ค้นพบเป้าหมายใหม่ในชีวิตแล้วเธอจะไม่ใช่แค่คนแก่ที่รอวันตายแต่เธอจะเป็นอาสาสมัครหัวใจโพธิสัตว์ที่จะคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามยากลำบาก
โดยใช้ประสบการณ์และความเมตตาที่เธอมี การสูญเสียเพื่อนบ้านทำให้พิมพาตระหนักถึงมรณานุสติมากขึ้นเธอมองไปรอบบ้านเขาของเครื่องใช้ที่เคยหวงแหนตอนนี้ดูไร้ค่าเธอมองรูปถ่ายครอบครัวด้วยความรักแต่เป็นความรักที่ปล่อยวางเธอรู้ว่าสักวันเธอก็ต้องไปเหมือนป้าจอยและวันนั้นเธอจะไปอย่างผู้ชนะใจตัวเองชนะความเหงาและชนะวัฏสงสารเวลาผ่านไป3 เดือนพิมพาเปลี่ยนไปจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้จากหญิงวัยเกษียณที่เคยหน้าตาหม่นมองเพราะรอคอยลูกหลานตอนนี้เธอกลายเป็นแม่อุบาสิกาพิมพาผู้เคร่งครัดเธอไปวัดทุกวันพระสวมชุดขาวบริสุทธิ์นั่งสมาธิตัวตรงแน่วและสวดมนต์เสียงดังกังวานจนเป็นที่จับตามองของคนในวัดใครๆต่างก็พากันชื่นชมว่าป้าพิมพาแกปลงตกแล้วนะแกบรรลุธรรมแล้วมั้งหน้าตาผ่องใสเช้าถึงเย็นถึงวัดตลอดคำชมเหล่านั้นเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ฉโลมใจทำให้พิมพารู้สึกภาคภูมิใจในตัวตนใหม่ของเธออย่างยิ่งแต่ลูกเอ๋ยธรรมะของพระพุทธองค์นั้นละเอียดอ่อนนักดุจคมมีดโกนที่ต้องจับให้ดีหากจับผิดทางก็อาจบาดมือเอาได้สิ่งที่น่ากลัวกว่ากิเลสอย่างความโลภหรือความโกรธก็คือมานะหรือความถือตัวถือตนว่าฉันดีกว่าเขาฉันเก่งกว่าเขาฉันเคร่งกว่าเขาและตอนนี้พิมพากำลังเดินหลงเข้าไปในป่ารกชัดแห่งความหลงตัวเองโดยไม่รู้ตัวเช้าวันหนึ่งขณะที่พิมพากำลังกวาดลานวัดอยู่กับกลุ่มจิตอาสาเธอเห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นเดินหัวเราะคุยกันเสียงดังเข้ามาทำบุญพิมพาหยุดกวาดมองดูด้วยสายตาตำหนิแล้วหันไปกระซิบกับเพื่อนข้างๆดูเด็กสมัยนี้สิแต่งตัวไม่รู้กาลเทศะเข้าวัดเข้าวาทำเสียงดังจิตใจหยาบกระด้างจริงๆไม่เหมือนรุ่นพวกเรานะที่รู้ขนบธรรมเนียมคำพูดนั้นดูเหมือนจะถูกต้องตามหลักมารยาทแต่กระแสเสียงที่แฝงอยู่นั้นเต็มไปด้วยความยกตนข่มท่านพิมพารู้สึกว่าตัวเองอยู่สูงกว่าคนพวกนั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ทรงธรรมส่วนคนอื่นเป็นเพียงปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสความรู้สึกติดดีนี้ลามปามไปถึงเรื่องในครอบครัวเมื่อลูกสาวคนโตนิดาโทรศัพท์มาปรับทุกข์เรื่องงานที่เครียดและเพื่อนร่วมงานที่ชอบเอาเปรียบแทนที่พิมพาจะรับฟังด้วยความเห็นใจเหมือนแม่คนเดิมเธอกลับตอบลูกด้วยน้ำเสียงสั่งสอนแบบผู้ทรงศีลนิดาที่ลูกเครียดเพราะลูกยังยึดติดนะลูกต้องรู้จักปล่อยวางสิเขาจะว่าอะไรก็ช่างเขามันเป็นวิบากกรรมของลูกถ้าลูกมัวแต่โกรธจิตลูกก็จะตกนรกนะไปสวดมนต์บ้างสิจะได้เย็นลงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่นิดาจะถอนหายใจออกมาแม่หนูแค่อยากระบายให้แม่ฟังหนูเหนื่อยหนูไม่ได้อยากฟังเทศตอนนี้แม่กลายเป็นแม่ชีไปแล้วเหรอคุยกับแม่แล้วหนูรู้สึกเหมือนคุยกับรูปสปันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีความรู้สึกเลยแล้วนิดาก็วางสายไปทิ้งให้พิมพายืนงงอยู่กับโทรศัพท์อะไรกันเราอุตส่าห์ชี้ทางสว่างให้ทำไมไม่รับดื้อด้านจริงๆคนพวกนี้บัวใต้น้ำแท้ๆพิมพาคิดในใจด้วยความขัดเคืองโดยไม่รู้เลยว่ากำแพงแห่งอัตตาได้ก่อตัวขึ้นกั้นขวางเธอกับลูกสาวเสียแล้วเย็นวันนั้นพิมพาเดินหน้ามุ่ยเข้าไปกราบแม่ชีปัญญาเธอเล่าเรื่องความดื้อรั้นของลูกสาวและพฤติกรรมแย่ๆของคนในวัดให้แม่ชีฟังหวังจะได้รับคำสนับสนุนว่าเธอทำถูกแล้วแต่แม่ชีปัญญากลับนั่งฟังนิ่งๆแววตาที่มองมาดูแปลกไปไม่ใช่แววตาชื่นชมแ
แต่เป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและเตือนสติโยมพิมพาแม่ชีเอ่ยขึ้นเบาๆโยมเคยได้ยินเรื่องพระโปธิละไหมไม่เคยเจ้าค่ะท่านเป็นใครหรือเจ้าค่ะท่านเป็นพระเถระผู้ทรงภูมิรู้ในสมัยพุทธกาลท่านเรียนจบพระไตรปิฎกสอนลูกศิษย์ลูกหาจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นนับร้อยรูปแต่ตัวท่านเองกลับยังไม่ได้บรรลุอะไรเลยเพราะมัวแต่เพลิดเพลินกับการสอนคนอื่นหลงภูมิรู้ของตัวเองจนพระพุทธเจ้าทรงเรียกท่านด้วยฉายาว่าพระโปธิละใบลานเปล่าแปลว่าคัมภีร์ที่ว่างเปล่าข้างนอกสวยงามแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยแม่ชีปัญญาเริ่มเล่าเรื่องราวในนิมิตให้พิมพาฟังภาพบรรยากาศรอบกายเปลี่ยนไปพิมพารู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงย้อนเวลาไปสู่ป่าใหญ่ที่ซึ่งมีสามเณรน้อยรูปหนึ่งนั่งอยู่บนขอนไม้ในนิมิตพิมพาเห็นพระเถระผู้แก่พรรษาหน้าตาดูภูมิฐานห่มจีวรเรียบร้อยกำลังก้มกราบสามเณรน้อยอายุเพียง7 ขวบด้วยความนอบน้อมพระเถระรูปนั้นคือพระโปธิละผู้ซึ่งลดทิฏฐิมานะของตนเองลงหลังจากที่รู้ตัวว่าเป็นเพียงใบลานเปล่าท่านยอมไปขอเรียนกรรมฐานจากสามเณรผู้เป็นพระอรหันต์สามเณรน้อยต้องการทดสอบทิฏฐิของพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จึงชี้ไปที่หลุมโคลนกลางป่าแล้วสั่งว่าท่านอาจารย์ท่านจงลงไปในโคลนนั้นเดี๋ยวนี้พระโปธิละผู้เคยยิ่งใหญ่ไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียวท่านก้าวเท้าลงไปในหลุมโคลนจนจีวรเปรอะเปื้อนท่านทำตามคำสั่งของสามเณรทุกอย่างโดยไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีความถือตัวว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือมีความรู้มากกว่าเมื่อเห็นความอ่อนน้อมถ่อมตนที่แท้จริงสามเณรจึงบอกให้ขึ้นมาแล้วสอนปริศนาธรรมง่ายๆเรื่องการสำรวมทวารทั้ง6เปรียบเหมือนจอมปลวกที่มีรู6 รูเหี้ยเข้าไปอาศัยอยู่หากจะจับเหี้ยก็ต้องอุดรูทั้ง5เหลือไว้รูเดียวคือใจแล้วเฝ้าดูมันพิมพามองดูพระโปธิละที่เปื้อนโคลนแต่ใบหน้ากลับเปล่งประกายด้วยความหลุดพ้นท่านไม่ได้งดงามด้วยจีวรที่สะอาดอีกต่อไปแต่งดงามด้วยใจที่สะอาดปราศจากมานะความถือตัวภาพนิมิตจางหายไปพิมพาสะดุ้งตื่นจากภวังค์หันมาสบตาแม่ชีปัญญาโยมพิมพาตอนนี้ชุดขาวของโยมสะอาดมากแต่ใจของโยมกำลังเปื้อนโคลนที่ชื่อว่ามานะโยมกำลังเอาความดีมาเป็นเครื่องประดับบารมีเอาศีลมาเป็นอาวุธไว้ทิ่มแทงตัดสินคนอื่นโยมลืมไปแล้วหรือว่าแก่นแท้ของธรรมะคือการขัดเกลาตัวเองไม่ใช่ไปเที่ยวขัดเกลาชาวบ้านที่ลูกสาวโยมเขาถอยห่างไม่ใช่เพราะเขาเกลียดธรรมะแต่เขาเกลียดอัตตาของโยมที่แฝงมากับคำสอนเขาอยากได้แม่คนธรรมดาที่กอดเขาได้รับฟังเขาได้ไม่ใช่แม่ชีที่ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาแล้วชี้หน้าสั่งสอนคำพูดของแม่ชีเหมือนน้ำเย็นจัดสาดเข้าหน้าพิมพาหน้าชาไปทั้งแถบความภาคภูมิใจที่สะสมมาตลอด3 เดือนพังทลายลงเธอก้มดูตัวเองใช่จริงๆด้วยเธอหลงทางเสียแล้วเธอหลงคิดว่าการรู้ธรรมะคือการเป็นคนวิเศษแต่แท้จริงแล้วยิ่งรู้ธรรมะตัวตนต้องยิ่งเล็กลงต้องยิ่งอ่อนน้อมต้องยิ่งเข้าใจเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ยิ่งสูงส่งจนแตะต้องไม่ได้น้ำตาแห่งความสำนึกผิดรินรนพิมพากราบลงแทบเท้าแม่ชีปัญญาอีฉันผิดไปแล้วเจ้าค่ะแม่ชีอีฉันหลงตัวเองเป็นใบลานเปล่าจริงๆอีฉันควรทำอย่างไรเจ้าคะกลับไปเป็นคนธรรมดาเถอะโยมแม่ชีรูปเห่าพิมพาอย่างเมตตาถอดหัวโขนของผู้ปฏิบัติธรรมออกแล้วกลับไปเป็นแม่ของลูกเป็นเพื่อนของเพื่อนมนุษย์
มองพวกเขาด้วยความกรุณาไม่ใช่ด้วยการตัดสินคนที่เขาทุกข์เขาต้องการคนเข้าใจไม่ใช่คนพิพากษาจำไว้นะยิ่งสูงต้องยิ่งหนาวหมายถึงยิ่งปฏิบัติสูงใจต้องยิ่งเย็นยิ่งสงบไม่เร่าร้อนด้วยทิฏฐิพิมพากลับบ้านในเย็นวันนั้นด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเธอถอดชุดขาวออกพับเก็บไว้อย่างเรียบร้อยแล้วสวมชุดลำลองธรรมดาเธอมองโทรศัพท์มือถือตัดสินใจส่งข้อความหาลูกสาวสั้นๆไม่ใช่คำสอนธรรมะแต่เป็นคำคูดจากหัวใจแม่นิดาลูกแม่ขอโทษนะที่พูดไม่ดีแม่รักลูกนะถ้าเหนื่อยก็กลับบ้านเรานะแม่จะทำกับข้าวรอการลดอัตราลงนั้นไม่ได้ทำให้พิมพาดูต่ำต้อยลงเลยในทางตรงกันข้ามมันทำให้หัวใจของเธอเปิดกว้างขึ้นพร้อมที่จะรองรับความทุกข์ของลูกหลานได้อย่างแท้จริงและบททดสอบความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้จะเป็นกุญแจสำคัญที่พาพิมพาไปสู่ความเข้าใจในความรักในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อพายุลูกใหญ่กำลังจะพัดผ่านนิดาสมสารกลับมาที่รังที่ว่างเปล่าแห่งนี้หลังจากที่พิมพาได้กระเทาะเปลือกแห่งความถือตัวออกไปได้เปราะหนึ่งบรรยากาศในบ้านก็เริ่มกลับมาผ่อนคลายขึ้นพิมพาเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างเรียบง่ายไม่เพ่งโทษผู้อื่นไม่ยกตนข่มใครแต่แล้วความเงียบสงบของบ้านก็ถูกทำลายลงในคืนฝนพรำคืนหนึ่งเสียงกริ่งหน้าบ้านดังระรัวกลางดึกพิมพาสะดุ้งตื่นรีบคว้าเสื้อคลุมมาสวมแล้วเปิดไฟหน้าบ้านภาพที่เห็นผ่านรั้วเหล็กทำเอาหัวใจคนเป็นแม่หล่นวูบนิดาลูกสาวคนโตยืนเปียกปอนอยู่หน้าประตูข้างกายมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบหน้าที่เคยสวยงามบัดนี้อิดโรยและเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบมาสคาร่าที่ไหลเยิ้มเพราะร้องไห้แม่นิดาเรียกเสียงสั่นเครือทันทีที่ประตูรั้วเปิดออกเธอก็โผล่เข้ากอดแม่แน่นร้องไห้โฮอย่างไม่อายฟ้าฝนพิมพาไม่ได้ถามอะไรสักคำเธอกอดลูกตอบลูบหลังลูบไหล่เหมือนตอนนิดายังเป็นเด็กน้อยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่อยู่นี่แล้วเข้าบ้านก่อนนะคืนนั้นนิดาระบายความทุกข์ที่อัดอั้นมานานสามีที่เธอรักและไว้ใจแอบไปมีคนอื่นและขอหย่าทิ้งหนี้สินก้อนโตไว้ให้เธอรับผิดชอบชีวิตคู่ที่สร้างมา10 ปีพังทลายลงในพริบตานิดารู้สึกเหมือนโลกถล่มทลายไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนอกจากแม่พิมพานั่งฟังลูกร้องไห้ความรู้สึกโกรธแค้นลูกเขยพุ่งขึ้นมาในอกทำไมทำกับลูกฉันแบบนี้ไฟแห่งโทสะเรื่องคุกรุ่นแต่ทันใดนั้นสติที่ฝึกฝนมาก็ทำงานพิมพารู้ทันความโกรธแต่เธอกลับเลือกที่จะใช้วิธีกดข่มมันไว้ด้วยความเข้าใจผิดว่าการเป็นผู้ปฏิบัติธรรมต้องไม่โกรธต้องนิ่งต้องวางเฉยพิมพานั่งตัวตรงสีหน้าเรียบเฉยพยายามแผ่เมตตาในใจขณะที่ลูกกำลังฟูมฟายเธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่านิดาหยุดร้องไห้เถอะลูกมันไม่มีประโยชน์เสียใจไปเขาก็ไม่กลับมาหรอกทุกอย่างเป็นอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถือว่าเราหมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะอโหสิกรรมให้เขาไปเถอะจะได้ไม่ผูกเวรกันอีกนิดาเงยหน้าขึ้นมองแม่ด้วยแววตาตัดพ้อแม่ไม่รู้สึกอะไรเลยหรอหนูเจ็บจะตายอยู่แล้วแม่พูดเหมือนมันเป็นเรื่องง่ายๆแม่ไม่โกรธมันบ้างหรอที่มันทำกับหนูแบบนี้แม่โกรธไปแม่ก็บาปสิลูกแม่ไขว่ไปแม่โกรธไปแม่ก็บาปสิลูกไฟโกรธมันเผาใจเราแม่ไม่อยากให้ลูกร้อนรุ่มวางมันลงซะหนูทำไม่ได้หนูไม่ใช่แม่ชีนิดาตะโกนลั่นห้องหนูอยากได้แม่ที่เข้าใจความรู้สึกหนูไม่ใช่แม่ที่ทำตัวเย็นชาเหมือนก้อนหินแม่รู้ไหม
ยิ่งแม่ทำท่าสงบแบบนี้ หนูยิ่งรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลกนิดาวิ่งหนีขึ้นห้องนอนปิดประตูปังทิ้งให้พิมพานั่งอึ้งอยู่กลางห้องรับแขกความมั่นใจของพิมพาสั่นคลอนอีกครั้งเราทำผิดตรงไหนเราสอนให้ลูกปล่อยวางสอนให้ไม่ผูกเวรมันคือทางพ้นทุกข์ไม่ใช่หรือทำไมลูกถึงบอกว่าเราเย็นชาเช้าวันรุ่งขึ้นพิมพารีบไปหาแม่ชีปัญญาแต่เช้าตรู่เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังด้วยความร้อนใจแม่ชีเจ้าขาอีฉันพยายามใช้อุเบกขาวางเฉยไม่โกรธตอบแต่อีฉันกลับทำให้ลูกเสียใจอีฉันสับสนไปหมดแล้วเจ้าค่ะธรรมะข้อไหนกันแน่ที่จะช่วยลูกอีฉันได้แม่ชีปัญญายิ้มบางๆพลางรินชาร้อนใส่ถ้วยส่งให้พิมพาโยมพิมพาอุเบกขากับความเฉยเมยมันต่างกันนะอุเบกขาที่แท้จริงต้องมาจากปัญญาที่เข้าใจโลกและต้องมีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานแต่สิ่งที่โยมทำเมื่อคืนเขาเรียกว่าโมหะที่ปลอมตัวมาเป็นอุเบกขาคือความไม่รู้ว่าจะจัดการอารมณ์ยังไงเลยแกล้งทำเป็นนิ่งกดข่มความรู้สึกไว้และปฏิเสธความรู้สึกของคนอื่นมันคือความแห้งแล้งไร้น้ำใจคนกำลังจมน้ำเขาต้องการห่วงยางไม่ใช่ต้องการฟังบรรยายเรื่องทฤษฎีการว่ายน้ำโยมต้องกระโดดลงไปกอดเขาให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้จมน้ำอยู่คนเดียวมานี่สิแม่จะเล่าเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่ให้ฟังแม่ชีปัญญาพาพิมพาดำดิ่งสู่นิมิตอีกครั้งคราวนี้ภาพที่ปรากฏไม่ใช่ป่าเขาแต่เป็นท้องพระโรงอันวิจิตรการตาในสมัยพุทธกาลพิมพาเห็นพระราชาและพระราชินีคู่หนึ่งนั่งเคียงข้างกันพระราชินีผู้นั้นคือพระนางมัลลิกาผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาวันหนึ่งพระราชาถามพระราชินีด้วยความรักว่ามัลลิกาเธอรักใครที่สุดในโลกพระราชาคาดหวังว่าพระนางจะตอบว่ารักพระองค์เพคะแต่พระนางมัลลิกากลับตอบตามความจริงด้วยปัญญาว่าหม่อมฉันรักตัวเองที่สุดเพคะและพระองค์ก็รักตัวเองที่สุดเช่นกันคำตอบนั้นดูเหมือนจะเย็นชาแต่พระนางมัลลิกาไม่ได้หยุดแค่นั้นพระนางกราบทูลต่อว่าเพราะเรารักตัวเองที่สุดเราจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นเพราะผู้อื่นก็รักตัวเองที่สุดเช่นกันและหลังจากนั้นเมื่อพระราชาทำผิดพลาดหรือมีความทุกข์พระนางมัลลิกาจะเป็นคนแรกที่เข้าไปปลอบโยนเป็นเพื่อนคู่คิดที่รับฟังด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยการตัดสินหรือด้วยการท่องจำธรรมะมาสอนภาพเปลี่ยนไปอีกฉากหนึ่งพิมพาเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดนางปตาจาราหรืออีกแง่มุมหนึ่งน่าจะเป็นในอีกแง่มุมหนึ่งของความกรุณาหรือแม้แต่อังคุลิมานพระองค์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเทศนาเรื่องสุญญตาคือความว่างแต่พระองค์เริ่มจากการหยุดและรับฟังความทุกข์ของพวกเขาพระองค์ยื่นพระหัตถ์แห่งความกรุณาไปสัมผัสใจที่เจ็บปวดก่อนเมื่อใจเขาเย็นลงแล้วปัญญาจึงจะเกิดได้โยมเห็นไหมเสียงแม่ชีดังก้องในนิมิตความกรุณาคือความหวั่นไหวไปกับความทุกข์ของผู้อื่นอยากให้เขาพ้นทุกข์ไม่ใช่การยืนดูเฉยๆโยมต้องยอมให้ใจของโยมสั่นสะเทือนไปกับความเจ็บปวดของลูกร้องไห้กับเขาได้กอดเขาได้บอกเขาว่าแม่ก็เสียใจที่ลูกเจ็บนั่นคือยาขนานเอกพอลูกเขารู้ว่ามีคนเข้าใจจิตเขาจะเปิดรับแล้วตอนนั้นแหละค่อยหยอดยาที่ชื่อว่าสติลงไปทีละน้อยพิมพาลืมตาขึ้นพร้อมน้ำตาคลอเบ้าเธอเข้าใจแล้วเธอใช้ธรรมะผิดวิธีเธอใช้มันเป็นเกราะป้องกันตัวเองไม่ให้เจ็บปวดแต่ลืมไปว่าหน้าที่ของแม่คือการเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่ห้องเรียนธรรมะพิมพากลับบ้านไปหานิดายังนอนซมอยู่ในห้องพิมพาเดินเข้าไปนั่งข้างเตียง
ลูบหัวลูกสาวเบาๆนิดาลืมตาขึ้นมองแม่ด้วยสายตาหวาดระแวงกลัวจะโดนเทศอีกแต่คราวนี้พิมพาไม่ได้พูดอะไรเธอก้มลงกอดลูกสาวแน่นแล้วกระซิบข้างหูร้องออกมาเธอลูกแม่รู้นะว่ามันเจ็บแม่ก็เจ็บไปกับลูกแม่จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนร้องให้พอเลยนะเพียงแค่นั้นทนบน้ำตาของนิดาก็พังทลายอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นการร้องไห้ที่มีความอบอุ่นรองรับพิมพานั่งกอดลูกอยู่นาน2 นานปล่อยให้เสื้อของเธอเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาเธอไม่ได้พูดเรื่องอนิจจังหรือปล่อยวางเลยสักคำแต่การกระทำของเธอกำลังสอนธรรมะข้อใหญ่ที่สุดนั่นคือเมตตาธรรมค้ำจุนโลกในวันนั้นรังที่เคยว่างเปล่าและแห้งแล้งกลับมาชุ่มชื้นด้วยน้ำตาแห่งความเข้าใจพิมพาได้เรียนรู้ว่าการเป็นแม่พระไม่ได้หมายถึงการเป็นรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์แต่หมายถึงการเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจเปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจพร้อมที่จะโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของโลกใบนี้ไว้ในอ้อมแขนพิมพาได้รับมอบหมายให้เป็นเรหันยิกช่วยดูแลเงินบริจาคในงานกฐินประจำปีเพราะความไว้วางใจที่เธอเป็นครูเก่าและเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเคร่งครัดพิมพาทำหน้าที่นี้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจดบัญชีทุกบาททุกสตางค์อย่างละเอียดแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นวันหนึ่งหลังจบงานบุญใหญ่กรรมการวัดประชุมสรุปยอดเงินปรากฏว่าเงินสดจำนวนหนึ่งหายไปจากตู้เซฟ 50,000 บาททุกคนในที่ประชุมต่างมองหน้ากันเลิกลักสายตาแห่งความสงสัยเริ่มสาดส่องไปทั่วและสุดท้ายมันก็มาหยุดที่พิมพาผู้ถือกุญแจตู้เซฟคนสุดท้ายก่อนเงินจะหายไปป้าพิมพาป้าเป็นคนปิดตู้ใช่ไหมแล้วเงินมันหายไปไหนล่ะป้าสมรกรรมการวัดปากกล้าเอ่ยถามขึ้นกลางวงฉันไม่รู้นะฉันนับครบแล้วก็ล็อกกุญแจทันทีฉันสาบานได้พิมพาตอบเสียงดังด้วยความตกใจและโกรธจัดที่ถูกกล่าวหาสาบานนะใครก็ทำได้แต่เงินมันหายไปตอนป้าถึงถุงเงินคนเดียวนี่นาแหมเห็นทำตัวเป็นแม่พระนุ่งขาวห่มขาวที่แท้ก็เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นคำครหานินทาแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านราวกับไฟลามทุ่งครูพิมพาขโมยเงินวัดคนม่าซื่อใจคดระวังนะอย่าให้เข้าใกล้เงินพิมพากลับบ้านด้วยหัวใจที่แหลกสลายยิ่งกว่าตอนลูกไม่มาหายิ่งกว่าตอนป่วยไข้เพราะครั้งนี้มันคือการถูกทำลายเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่เธอสะสมมาทั้งชีวิตตัวตนของครูพิมพาผู้ซื่อสัตย์ถูกเหยียบย่ำจนจมดินพิมพานอนร้องไห้ทั้งคืนไม่กล้าออกไปสู้หน้าใครแม้แต่นิดาก็พลอยถูกชาวบ้านมองด้วยสายตาดูแคลนไปด้วยแม่เราไปแจ้งความไหมให้ตำรวจมาพิสูจน์ความจริงหนูทนเห็นแม่โดนด่าแบบนี้ไม่ได้นิดาเสนอด้วยความโกรธแทนแม่แจ้งไปแล้วจะได้อะไรเขาก็หาว่าแม่แก้ตัวหลักฐานมันไม่มีแต่คำพูดคนพิมพาตัดพ้อด้วยความสิ้นหวังความทุกข์ครั้งนี้มันร้อนแรงดั่งไฟนรกมันเผาผลาญใจจนพิมพาอยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปจะได้พ้นข้อครหาเช้ามืดวันรุ่งขึ้นพิมพาแอบไปที่วัดไม่ได้ไปเพื่อแก้ตัวแต่ไปหาที่พึ่งสุดท้ายแม่ชีปัญญาพิมพากราบแม่ชีทั้งน้ำตาสะอื้นจนตัวโยนแม่ชีเจ้าขาอีฉันไม่ได้ทำทำไมเขาถึงทำกับอีฉันแบบนี้อีฉันทำความดีมาตลอดทำไมต้องมาเจอเรื่องอัปยศอดสูตอนแก่ด้วยเจ้าคะใจอีฉันมันจะระเบิดอยู่แล้วแม่ชีปัญญามองดูพิมพาด้วยความสงบนิ่งไม่มีความตื่นตระหนกไปกับเรื่องราวร้อนร้ายนั้นโยมพิมพาวางตัวพิมพาลงก่อนนะแม่ชีเอ่ยเสียงเรียบที่โยมเจ็บปวดเจียนตายตอนนี้ไม่ใช่เพราะเงินหายแต่เพราะตัวกูของโยมมันถูกด่า
ของกูคือชื่อเสียงเกียรติยศมันถูกทำลายโยมกำลังแบกโลกธรรม8อยู่มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์มันเป็นของคู่โลกมานี่แม่จะพาไปดูตัวอย่างของมหาบุรุษผู้ถูกใส่ร้ายยิ่งกว่าโยมเป็น100 เท่าแต่ท่านไม่สะเทือนเลยแม่ชีปัญญาพาพิมพาย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลณวัดเชตวันท่ามกลางพุทธบริษัทที่กำลังฟังธรรมอยู่เนืองแน่นในนิมิตพิมพาเห็นหญิงงามคนหนึ่งชื่อนางจินจมานวิกาเดินเข้ามากลางวงล้อมท้องของนางป่องนูนเหมือนคนตั้งครรภ์ใกล้คลอดนางชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้าท่ามกลางธารกำนันท่านสมณโคดมท่านเทศนาสอนคนอื่นไปทั่วแต่ลูกในท้องของฉันนี่ท่านจะไม่รับผิดชอบหรือไงท่านทำให้ฉันท้องแล้วทิ้งขว้างช่างหน้าไม่อำอายพิมพาในนิมิตขนลุกสู้ด้วยความตกใจนี่คือการใส่ร้ายที่รุนแรงที่สุดกล่าวหาพระศาสดาผู้บริสุทธิ์ว่าทำผิดศีลข้อกาเมผู้คนในที่นั้นเริ่มส่งเสียงฮือฮาบางคนที่เป็นปุถุชนเริ่มลังเลสงสัยแต่พระพุทธองค์ทรงหยุดเทศนาทรงปิดทัดลงแล้วตรัสด้วยพระสุรเสียงที่ราบเรียบนุ่มนวลไร้ซึ่งความโกรธไร้ซึ่งการแก้ตัวที่ลนลานทรงตรัสกับนางจินจมานวิกาเพียงสั้นๆว่าดูก่อนน้องหญิงเรื่องที่เธอพูดนั้นจริงหรือไม่จริงมีเพียงเรา2 คนเท่านั้นที่รู้คำตอบของพระพุทธองค์สงบเย็นดุจมหาสมุทรไม่มีการปกป้องตัวตนไม่มีการด่าตอบทันใดนั้นความจริงก็ปรากฏอินทระดลบันดาลให้หนูไปกัดเชือกที่ผูกไม้กลมๆไว้หน้าท้องของนางจินจมานวิกาไม้นั้นร่วงตกลงมาใส่เท้านางท่ามกลางสายตาของทุกคนความจริงถูกเปิดเผยนางไม่ได้ท้องแต่แกล้งทำเพื่อทำลายชื่อเสียงพระศาสดาพิมพาในนิมิตดูภาพนั้นแล้วสะท้อนใจพระพุทธองค์ผู้ประเสริฐสุดยังโดยนินทาใส่ร้ายแล้วนับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างเธอโยมเห็นไหมแม่ชีกล่าวพระพุทธองค์ไม่เดือดร้อนเพราะท่านไม่มีตัวตนให้ใครด่าเมื่อไม่มีเป้าให้ยิงลูกศรคำด่าก็ตกลงพื้นแต่โยมเอาตัวตนไปรับลูกศรมันเลยปักอกเลือดสาดความจริงคือความจริงโยมพิมพามันไม่ต้องการคำอธิบายมากและมันไม่ตายไปกับคำโกหกใครจะว่าโยมขโมยถ้าโยมไม่ได้ขโมยโยมก็คือผู้บริสุทธิ์ศีลของโยมอยู่ที่ใจโยมไม่ได้อยู่ที่ปากชาวบ้านจงกลับไปใช้ชีวิตตามปกติเชิดหน้าด้วยความสงบใครด่ามาให้ยิ้มรับแล้วแผ่เมตตาว่าขอบคุณที่มาทดสอบใจถ้าโยมผ่านเรื่องนี้ไปได้โดยไม่โกรธไม่เกลียดโยมจะชนะอย่างแท้จริงคือชนะกิเลสในใจตนพิมพากราบลาแม่ชีด้วยใจที่เบาขึ้นแม้ปัญหาภายนอกยังไม่จบแต่ปัญหาภายในจบแล้วพิมพากลับด้านบอกนิดาว่าไม่ต้องทำอะไรลูกเราอยู่ของเราให้ดีเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏพิมพาไปจ่ายตลาดตามปกติเจอสายตาเหยียดหยามเธอส่งยิ้มให้เจอคำกระแนะกระแหนเธอแผ่เมตตาในใจสัพเพสัตตาขอให้เธอมีความสุขเถิดนะอย่าได้มีเวรต่อกันเลยใจของพิมพาเย็นลงอย่างน่าอัศจรรย์เธอค้นพบแล้วว่าอิสรภาพที่แท้จริงคือการที่ความสุขของเราไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่นแล้วปาฏิหาริย์แห่งความจริงก็ทำงานอีก1 สัปดาห์ต่อมาตำรวจจับขโมยได้สารภาพว่าเป็นหลานชายของป้าสมรคนที่ด่าพิมพาแอบปั๊มกุญแจเข้าไปขโมยเงินความจริงกระจ่างชัดป้าสมรหน้าแตกยับรีบหิ้วกระเช้ามาขอขมาพิมพาถึงบ้านพิมพารับกระเช้าไว้แล้วยิ้มให้อย่างจริงใจไม่เป็นไรจ้ะพี่สมรฉันไม่โกรธหรอกถือว่าฟาดเคราะห์นะต่อไปก็ระวังหน่อยแล้วกันวันนั้นพิมพาไม่ได้รู้สึกสะใจที่ชนะแต่เธอรู้สึกว่างจากความแค้นว่างจากความถือตัว
เธอได้ก้าวข้ามกำแพงแห่งโลกธรรมมาอีกขั้นรังที่ว่างเปล่าของเธอตอนนี้ไม่ได้มีแต่ความรักแต่เริ่มมีปัญญาส่องสว่างเจิดจ้าพร้อมที่จะเผชิญกับบทสุดท้ายของชีวิตความแก่และความตายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ทุกทีวันหนึ่งขณะที่พิมพากำลังนั่งสอนธรรมะให้นิดาลูกสาวคนโตฟังที่ระเบียงบ้านจู่ๆอาการหน้ามืดที่เคยคิดว่าเป็นแค่ลมแดดก็จู่โจมอย่างรุนแรงพิมพาวูบหมดสติไปต่อหน้าต่อตาลูกสาวนิดากรีดร้องเรียกแม่เสียงหลงรีบพาส่งโรงพยาบาลด้วยความตระหนกผลการตรวจครั้งนี้ไม่ใช่ข่าวดีเหมือนครั้งก่อนหมอแจ้งว่าอวัยวะภายในเริ่มเสื่อมสภาพตามวัยและมีก้อนเนื้อร้ายที่กำลังลุกลามเวลาที่เหลืออยู่อาจมีไม่มากนักนิดาร้องไห้ฟูมฟายกอดแม่แน่นแม่ห้ามเป็นอะไรนะแม่ต้องสู้นะหนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแม่ความกลัวการพลัดพรากกัดกินหัวใจลูกสาวจนแทบเสียสติแต่พิมพาผู้ที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้กลับมีใบหน้าที่สงบนิ่งรอยยิ้มจางๆประดับที่มุมปากแววตาไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยนิดาฟังแม่นะลูกพิมพาเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่นความตายมันเป็นเพื่อนสนิทที่เราเดินหนีมันมาตลอดชีวิตแต่วันหนึ่งมันก็ต้องมาเคาะประตูบ้านเราอยู่ดีแม่เตรียมตัวรับแขกคนนี้มานานแล้วลูกอย่าร้องไห้ไล่แขกของแม่เลยนะแม้ปากจะบอกว่าไม่กลัวแต่เมื่อความเจ็บปวดทางกายกำเริบขึ้นมันก็เป็นบททดสอบที่สาหัสสากันเวทนาที่เกิดจากโรคร้ายมันรุนแรงเหมือนมีใครเอามีดมากรีดเนื้อพิมพาต้องใช้ขันติธรรมอย่างสูงในการประคองสติไม่ให้จิตตกลงไปในบ่อแห่งความทุรนทุรายในคืนที่ปวดร้าวที่สุดพิมพากำหนดจิตระลึกถึงแม่ชีปัญญาผู้ซึ่งสังขารร่วงโรยไปมากแล้วและไม่สามารถมาเยี่ยมได้แต่เสียงธรรมของท่านยังก้องกังวานในจิตในห้วงสมาธิที่พิมพากำลังพิจารณาความเจ็บปวดเธอนึกถึงเรื่องเล่าที่แม่ชีเคยสอนไว้เกี่ยวกับภูเขา4 ลูกที่กลิ้งบดขยี้สัตว์โลกเพื่อเตือนสติให้พิมพาเห็นความจริงว่าไม่มีใครหนีพ้นความตายไปได้จิตของพิมพาเริ่มดำดิ่งเข้าสู่ภวังค์แห่งนิมิตย้อนกลับไปสู่สมัยพุทธกาลณพระราชวังของพระเจ้าประเสนทิโกศลพิมพาเห็นพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่งเฝ้าพระองค์ท่านด้วยสีพระพักตร์เคร่งเครียดพระองค์ท่านตรัสถามเปรียบเทียบว่าดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนมีราชบุรุษวิ่งมาจากทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้มารายงานว่ามีภูเขาขนาดใหญ่เท่าฟ้ากำลังกลิ้งบดทับสัตว์ทั้งหลายมาโดยรอบและกำลังใกล้เข้ามาทุกทีหากภัยใหญ่นี้มาถึงมหาบพิตรจะทำอย่างไรพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงตรึกตรองแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อภัยใหญ่ถึงชีวิตเช่นนี้มาถึงการรบด้วยกองทัพก็สู้ไม่ได้การใช้เวทมนต์หรือทรัพย์สินเงินทองแลกเปลี่ยนก็ทำไม่ได้สิ่งเดียวที่พึงกระทำคือการประพฤติธรรมการทำกุศลและการทำบุญเท่านั้นพระเจ้าข้าพระองค์ท่านจึงตรัสรับรองว่าฉันนั้นเหมือนกันมหาบพิตรภูเขาคือชราและมรณะกำลังกลิ้งเข้ามาหาท่านบดขยี้ชีวิตของท่านอยู่ทุกขณะท่านจะมัวประมาทอยู่ไม่ได้จงเร่งทำความดีเถิดผ้าภูเขาหินมหึมา4 ลูกที่กลิ้งเข้ามาในนิมิตเสียงคลื่นของมันดังก้องสะเทือนเลื่อนลั่นเปรียบเสมือนความเจ็บปวดที่กำลังบีบคั้นร่างกายพิมพา
แต่แทนที่เธอจะวิ่งหนีด้วยความกลัวพิมพาในนิมิตกลับยืนสงบนิ่งมองดูภูเขานั้นด้วยความเข้าใจอ๋อมันเป็นธรรมชาติของมันต้องกลิ้งมาบดขยี้ร่างกายนี้ให้แหลกเหลวแต่จิตนี้ภูเขากลิ้งทับไม่ได้เมื่อจิตแยกกายออกจากผู้รู้ได้ความเจ็บปวดก็เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่เราเจ็บแต่เป็นกายมันเจ็บพิมพาลืมตาขึ้นบนเตียงโรงพยาบาลเหงื่อการแตกพลักแต่ใบหน้ากลับผ่องใสนิดาที่เฝ้าอยู่ข้างๆเห็นแม่ลืมตาตื่นมาด้วยแววตาที่สว่างไสวก็รีบเช็ดหน้าให้แม่ปวดมากไหมนิดาถามเสียงเครือกายมันปวดลูกแต่ใจแม่ไม่ปวดพิมพาตอบยิ้มนิดาลูกจงจำไว้นะร่างกายเราเหมือนบ้านเช่าเจ้าของบ้านตัวจริงคือธรรมชาติตอนนี้เขามาไล่ที่แล้วเราก็แค่ต้องคืนบ้านเขาไปแล้วย้ายจิตเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่าคือนิพพานหรือสุขติภูมิอย่าไปยึดบ้านผุพังหลังนี้เลยนะคำพูดของพิมพาในคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงคำปลอบใจแต่เป็นการถ่ายทอดมรดกธรรมครั้งสำคัญนิดาเริ่มซึมซับความแข็งแกร่งของแม่เธอหยุดร้องไห้ฟูมฟายแต่หันมาทำหน้าที่พยาบาลแม่ด้วยสติและความรักเธออ่านหนังสือธรรมะให้แม่ฟังสวดมนต์พร้อมกับแม่เปลี่ยนบรรยากาศห้องพักผู้ป่วยที่อึมครึมให้กลายเป็นห้องปฏิบัติธรรมขนาดย่อมข่าวอาการป่วยของพิมพาแพร่กระจายไปถึงหูลูกชายทั้งสองเก่งและตั้มที่ห่างหายไปนานเพราะทิฐิและภาระทางโลกเมื่อรู้ว่าแม่กำลังจะจากไปกำแพงทิฐิก็พังทลายลงความรู้ผิดชอบดีที่ถูกกิเลสบดบังเริ่มทำงานสองพี่น้องรีบเคลียร์งานแล้วขับรถบึ้งมาหาแม่ที่โรงพยาบาลแต่ในใจลึกๆพวกเขากลัวว่าแม่จะโกรธกลัวว่าแม่จะไม่ให้อภัยและกลัวที่สุดคือกลัวว่าจะมาไม่ทันดูใจเมื่อประตูห้องพักเปิดออกลูกชายทั้งสองเห็นแม่นอนสู้ผอมสายระยงระยางแต่แววตาที่หันมามองพวกเขานั้นไม่มีร่องรอยของความโกรธแค้นที่เคยมีในอดีตเหลือเพียงสายตาแห่งความรักที่บริสุทธิ์และว่างเปล่าจากตัวตนพิมพายกมือที่สั่นเทาๆขึ้นเล็กน้อยกวักมือเรียกลูกชายทั้งสองเข้ามาใกล้ๆมาสิลูกแม่รออยู่วินาทีนั้นน้ำตาของผู้ชายอก3 ศอกก็ไหลพรากเก่งและตั้มโผเข้ากราบเท้าแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนเด็กน้อยขอขมาในสิ่งที่เคยล่วงเกินทั้งเรื่องที่ดินเรื่องความห่างเหินพิมพาลูบเห่าลูกชายทั้งสองความอบอุ่นจากมือแม่ส่งผ่านไปถึงหัวใจลูกเป็นการเชื่อมต่อสายใยครั้งสุดท้ายที่ส่งพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆในช่วงเวลานี้ไม่มีการรื้อฟื้นความหลังไม่มีการต่อว่ามีแต่ปัจจุบันที่เปี่ยมไปด้วยการให้อภัยรถพยาบาลเคลื่อนตัวเข้าสู่หมู่บ้านจัดสรรที่คุ้นเคยมาจอดเทียบที่หน้าบ้าน2 ชั้นหลังงามบ้านที่เคยเงียบเหงาบัดนี้กลับมาคึกคักไปด้วยลูกหลานที่มารวมตัวกันพิมพาถูกพยุงลงนอนบนเตียงไม้สักชั้นล่างที่จัดเตรียมไว้อย่างดีลมเย็นๆจากหน้าต่างพัดโชยกลิ่นดอกแก้วเข้ามาแตะจมูกพิมพาสูดลมหายใจลึกๆรู้สึกผ่อนคลายที่ได้กลับมาอยู่ในอาณาจักรของเธอในช่วงวาระสุดท้ายนี้พิมพาปฏิเสธการใส่ท่อช่วยหายใจหรือการยื้อชีวิตที่ทรมานเธอเลือกการดูแลแบบประคับประคองเพื่อให้จิตเป็นสมาธิที่สุดลูกๆถึง3 คนนิดาเก่งและตั้มผลัดเวรกันดูแลแม่เช็ดตัวป้อนน้ำและที่สำคัญคือนั่งสมาธิเป็นเพื่อนแม่เย็นวันหนึ่ง
ขณะที่แสงแดดสีทองสาดส่องเข้ามาในห้อง พิมพาเรียกประชุมลูกๆทุกคนเธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่เธอเขียนสะสมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาส่งให้นิดานี่คือพินัยกรรมของแม่พิมพาเสียงแหบพร่าลูกๆทุกคนมองหน้ากันคิดว่าเป็นเรื่องทรัพย์สินแต่เมื่อนิดาเปิดดูกลับพบว่าเป็นบันทึกข้อธรรมะและความรู้สึกดีๆที่แม่มีต่อลูกบันทึกวันที่แม่ให้อภัยลูกบันทึกวันที่แม่ชนะใจตัวเองไม่มีการแบ่งที่ดินหรือแบ่งเงินทองเพราะแม่จัดการไว้หมดแล้วแต่ในสมุดเล่มนี้มีค่ามากกว่านั้นแม่ไม่มีเงินทองมากมายให้พวกเจ้าหรอกนะแต่แม่มีความจริงข้อหนึ่งจะบอกพิมพามองหน้าลูกทีละคนลูกเอ๋ยตลอดชีวิตแม่เคยคิดว่าความสุขคือการมีพวกเจ้าอยู่ใกล้ๆแต่พอพวกเจ้าแยกย้ายไปแม่ถึงได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการที่แม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่เอาใจไปผูกไว้กับขาของใครวันนี้แม่จะไปแล้วแม่ไม่ได้ทิ้งพวกเจ้าแต่แม่กำลังจะเดินทางไกลพวกเจ้าไม่ต้องห่วงแม่และไม่ต้องรู้สึกผิดกับเรื่องที่ผ่านมาอดีตมันจบไปแล้วให้มันจบไปพร้อมกับลมหายใจแม่นะบรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและเงียบสงบไม่มีเสียงร้องไห้ฟูมฟายมีแต่เสียงสะอื้นเบาๆด้วยความกตัญญูพิมพารู้สึกว่าภารกิจทางโลกของเธอเสร็จสิ้นแล้วห่วงกังวลต่างๆหลุดร่อนออกไปเหลือเพียงจิตที่ผ่องใสรอเวลาเดินทางในขณะที่ร่างกายอ่อนแรงลงจิตของพิมพากลับตื่นรู้ยิ่งขึ้นเธอหลับตาลงภาพนิมิตสุดท้ายปรากฏขึ้นเพื่อยืนยันชัยชนะแห่งธรรมพิมพาเห็นภาพพระเถระผู้ยิ่งใหญ่พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาผู้เป็นเลิศทางปัญญากำลังเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อปลูดโยมแม่ผู้เป็นมิจฉาทิฐิก่อนที่ท่านจะนิพพานพิมพาเห็นพระสารีบุตรนอนอาพาธอยู่ในห้องเดิมที่ท่านเกิดร่างกายเจ็บปวดแสนสาหัสแต่จิตใจสว่างไสวในคืนนั้นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ต่างพากันมาเข้าเฝ้าพระเถระรัศมีเจิดจรัสไปทั่วบ้านจนนางสารีพรามณีผู้เป็นแม่ตกตะลึงนางเคยคิดว่าลูกชายทิ้งตระกูลไปบวชเป็นคนอกตัญญูแต่เมื่อเห็นเหล่าที่พระเจ้าที่นางนับถือมากราบไหว้ลูกชายนางจึงเกิดความศรัทธาและสำนึกในคุณของพระลูกชายพระสารีบุตรใช้โอกาสวาระสุดท้ายเทศนาโปรดโยมแม่ให้เห็นคุณพระรัตนตรัยจนโยมแม่บรรลุโสดาบันปิดประตูนรกได้สำเร็จพระสารีบุตรจึงนิพพานอย่างหมดห่วงเพราะได้ตอบแทนค่าน้ำนมข้าวน้อนอย่างสูงสุดแล้วคือการมอบดวงตาเห็นธรรมให้แม่ภาพนิมิตนั้นซ้อนทับกับภาพปัจจุบันพิมพาไม่ใช่พระสารีบุตรและลูกๆของเธอก็ไม่ใช่พรามณีแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการให้ธรรมะเป็นมรดกสุดท้ายพิมพาได้ทำให้ลูกเห็นแล้วว่าการตายอย่างสงบการตายอย่างผู้มีสติเป็นอย่างไรนี่คือบทเรียนราคาแพงที่หาเรียนไม่ได้ในมหาวิทยาลัยไหนดูไว้นะลูกดูความตายให้ชัดๆมันไม่ได้น่ากลัวมันคือการเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดเก่าทิ้งกายที่เน่าเปื่อยไปสู่จิตที่อิสระคืนนั้นลูกๆทั้ง3 คนนั่งล้อมวงรอบเตียงแม่สวดมนต์บทโพชฌงค์มาปริตเบาๆเสียงสวดมนต์ประสานกันเป็นทำนองแห่งความรักพิมพานอนฟังด้วยใจที่เบิกบานเธอเห็นอดีตของตัวเองตั้งแต่วันที่ร้องไห้ในครัวที่ว่างเปล่า
วันที่ทะเลาะกับลูกเรื่องที่ดิน วันที่ถูกใส่ร้ายที่วัดทุกอย่างคือละครฉากหนึ่งที่หล่อหลอมให้เธอมาถึงจุดนี้จุดที่ปล่อยวางได้อย่างแท้จริงเก่งลูกชายคนกลางก้มลงกระซิบข้างหูแม่ครับผมสัญญาผมจะบวชให้แม่ผมจะศึกษาธรรมะเหมือนแม่ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับไปให้สบายนะแม่คำสัญญานั้นคือโซ่ข้อสุดท้ายที่ถูกปลดออกพิมพายิ้มรับความปรารถนาสูงสุดของแม่ทุกคนคืออยากเห็นลูกเป็นคนดีและอยู่ในร่มเงาพระศาสนาบัดนี้เธอสมหวังแล้วสาธุลูกพิมพาเปล่งเสียงแผ่วเบาลมหายใจของพิมพาเริ่มแผ่วลงช่วงจังหวะการหายใจเริ่มทิ้งช่วงแต่มันเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีการทุรนทุรายไม่มีการกระสับกระส่ายจิตของพิมพาจับอยู่ที่พุทโธแน่นแฟ้นเคลื่อนเข้าสู่ความสว่างไสวอินภัยตัดการรับรู้เสียงภายนอกตัดความเจ็บปวดตัดความห่วงใยเหมือนนกที่กางปีกบินออกจากกรงขังที่ชื่อว่าร่างกายมุ่งหน้าหาท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลพิมพากำลังจะไปสู่สุคติภูมิที่เธอสร้างวิมานรอไว้ด้วยบุญกุศลตลอดชีวิตลูกๆมองดูแม่ด้วยความอาลัยแต่ไม่มีใครร้องไห้เสียงดังรบกวนจิตแม่ตามที่แม่ชีปัญญาเคยสอนพวกเขากลั้นสะอื้นจับมือแม่ไว้ส่งกระแสจิตบอกรักและขอบคุณจนกระทั่งทรวงอกที่เคยกระเพื่อมขึ้นลงของพิมพาหยุดนิ่งลงอย่างถาวรความเงียบเข้าปกคลุมห้องแต่เป็นความเงียบที่ศักดิ์สิทธิ์พิมพาจากไปแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงร่างที่สงบงามดั่งคนนอนหลับและรอยยิ้มพิมพ์ใจที่มุมปากราวกับจะบอกลูกหลานว่าแม่ชนะแล้วแม่ไม่เหงาอีกต่อไปแล้วรังที่เคยว่างเปล่าบัดนี้ว่างเปล่าจากตัวตนแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมะที่พิมพาทิ้งไว้ชีวิตของหญิงชราคนหนึ่งที่เริ่มต้นด้วยความเหงาจบลงด้วยความเป็นอิสระและกลายเป็นตำนานสอนใจให้ลูกๆหลานๆได้เล่าขานสืบไปงานศพของแม่พิมพาถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายตามความประสงค์ของเธอไม่มีมหรสพคลึกครื้นไม่มีการจ้างคนมาร้องไห้มีเพียงการสวดพระอภิธรรมและการเจริญจิตภาวนาแขกเรือที่มาร่วมงานต่างสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกต่างออกไปมันไม่ใช่ความโศกเศร้าที่หดหู่แต่เป็นความอาลัยที่เจือด้วยความศรัทธารูปหน้าศพของแม่พิมพาเป็นรูปที่เธอถ่ายตอนไปปฏิบัติธรรมที่วัดใบหน้าอิ่มเอิบด้วยรอยยิ้มแห่งความเมตตานิดาเก่งและตั้มยืนต้อนรับแขกด้วยความเข้มแข็งพวกเขาไม่ได้ดูน่าเวทนาเหมือนลูกกำพร้าที่หลงทางแต่ดูมั่นคงเพราะมีหลักธรรมของแม่ค้ำจุนใจแม่ไปสบายแล้วครับป้าเก่งบอกกับเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานแม่สอนพวกผมจนนาทีสุดท้ายแม่เป็นครูที่เก่งที่สุดจริงๆหลังงานฌาปนกิจเสร็จสิ้นบ้านหลังใหญ่กลับมาเงียบสงบอีกครั้งแต่ครั้งนี้ความเยี่ยมนั้นไม่ได้น่ากลัวสำหรับลูกๆอีกต่อไปนิดาตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแม่เพื่อดูแลบ้านและเปลี่ยนห้องพระของแม่ให้เป็นห้องปฏิบัติธรรมสำหรับคนในครอบครัวทุกครั้งที่เธอคิดถึงแม่เธอจะไม่โทรหาด้วยความโหยหาแต่เธอจะเข้าไปนั่งสมาธิในห้องนั้น
แล้วเธอก็จะพบว่า แม่อยู่ในลมหายใจของเธอนี่เอง สมุดบันทึกของแม่กลายเป็นคัมภีร์ประจำบ้านลูกๆนำมาอ่านทบทวนและปฏิบัติตามข้อความสุดท้ายในหน้าสุดท้ายที่แม่เขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆเขียนว่าความเหงาคือประตูสู่ความวิเวกความทุกข์คือประตูสู่ธรรมะขอบใจความเหงาที่ทำให้แม่ได้เจอพระพุทธเจ้าตำนานของแม่พิมพาจบลงแล้วแต่ตำนานของผู้ตื่นรู้รุ่นใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นลูกๆของพิมพากลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมที่แม่หวานทิ้งไว้และพร้อมจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาแก่คนรุ่นต่อไปรังแห่งนี้จะไม่ว่างเปล่าอีกแล้วเพราะมันมีธรรมะเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรตราบชั่วกาลนานลูกๆผู้ฟังที่รักเราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของเรื่องราวรังที่ว่างเปล่ากับหัวใจที่ปล่อยวางกันแล้วนะคะเรื่องราวของแม่พิมพาสะท้อนชีวิตจริงของพวกเราหลายคนใช่ไหมชีวิตที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงการพลัดพรากและความโดดเดี่ยวในบ้านปลายแต่แม่พิมพาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าวิกฤตวัยเกษียณสามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสทองการบรรลุธรรมได้หากเราวางใจให้ถูกที่เจริญพรลูกๆทุกท่านแม่ปัญญาขอสรุปแก่นธรรมที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันจากการเดินทางอันยาวนานของแม่พิมพาเพื่อให้ลูกๆนำไปเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตดังนี้ประการแรกอย่าเอาความสุขไปฝากไว้ที่เท้าของคนอื่นเหมือนที่แม่พิมพาเคยทุกข์เพราะรอคอยลูกหลานความรักที่เจือด้วยความคาดหวังคือโซ่ตรวนที่ล่ามใจเราให้เจ็บปวดจงรักอย่างมีปัญญารักอย่างพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและจงสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองจากความสงบภายในประการที่สองความเหงาคือเพื่อนแท้ที่พาเราเข้าหาธรรมอย่ากลัวความเหงาอย่าวิ่งหนีมันด้วยการหาความบันเทิงจอมปลอมแต่จงใช้ความเงียบของความเหงาเป็นโอกาสในการคุยกับตัวเองพิจารณากายและใจเมื่อเราอยู่กับตัวเองได้เราจะพบว่าเราไม่ได้ขาดอะไรเลยเพราะธรรมะอยู่กับเราเสมอประการสุดท้ายเตรียมตัวตายก่อนที่ความตายจะมาถึงอย่ารอให้เจ็บป่วยแล้วค่อยเข้าวัดอย่ารอให้แก่เฒ่าแล้วค่อยภาวนาเพราะมัจจุราชไม่มีตารางนัดหมายการฝึกปล่อยวางทีละน้อยในทุกๆวันคือการซ้อมใหญ่เพื่อให้วันจริงมาถึงเราจะก้าวข้ามความตายไปได้อย่างสง่างามเหมือนแม่พิมพาลูกเอ๋ยชีวิตนี้สั้นนักเวลาที่เหลืออยู่ของลูกมีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกวันนี้ลูกกลับไปดูใจตัวเองหรือยังบ้านในใจของลูกรุกรุงรังไปด้วยขยะแห่งอดีตหรือว่างเปล่าด้วยปัญญาจงเริ่มปัดปลาเช็ดถูใจของลูกตั้งแต่วินาทีนี้แม่ขอเชิญลูกๆทุกคนมาเริ่มต้นการเดินทางจิตวิญญาณด้วยกันลองแบ่งเวลาวันละนิดนั่งสมาธิสวดมนต์หรือแค่มีสติรู้ลมหายใจเปลี่ยนรังที่ว่างเปล่าให้เป็นวิหารแห่งความสงบที่ซึ่งไม่มีใครพรากความสุขไปจากลูกได้ขออนุภาพแห่งพระรัตนตรัยจงคุ้มครองลูกๆให้มีดวงตาเห็นธรรมพ้นจากความทุกข์ใจทั้งปวงพบเจอแต่ความสว่างไสวในทุกย่างก้าวของชีวิตจนกว่าเราจะพบกันใหม่ในธรรมบรรยายครั้งหน้าสำหรับวันนี้เจริญพร